มนุษย์เรามักมีความรู้สึกคล้ายๆกันอยู่อย่างหนึ่งคือรู้สึกว่าชีวิตนี้ช่างเต็มไปด้วยการต่อสู้ราวกับว่ามีอุปสรรครายล้อมอยู่รอบตัวตลอดเวลาบางทีเรามองไปที่คนอื่นมองไปที่สภาพสังคมเศรษฐกิจหรือแม้กระทั่งโชคชะตาแล้วคิดว่าสิ่งเหล่านั้นคือศัตรูที่กำลังทุบตีหรือคอยขัดขวางไม่ให้เราพบกับความสุขที่แท้จริงเราทุ่มเทพลังงานเกือบทั้งชีวิตเพื่อต่อสู้กับสิ่งภายนอกวิ่งวุ่นแก้ไขคนนั้นปรับปรุงคนนี้หรือพยายามเปลี่ยนสถานการณ์รอบตัวโดยหวังว่าวันหนึ่งเมื่อภายนอกสงบลงใจของเราจะได้รับความสงบเย็นเป็นรางวัลแต่เคยสังเกตไหมว่าต่อให้เราชนะศึกภายนอกได้กี่ครั้งต่อให้เราได้สิ่งประทับใจมาครอบครองหรือจัดการปัญหาตรงหน้าจนหมดสิ้นความรู้สึกอึดอัดคับข้องใจหรือความทุกข์ที่ซ่อนอยู่ลึกๆก็มักจะย้ายร่างไปปรากฏในรูปแบบใหม่เสมอราวกับว่าศัตรูที่แท้จริงไม่ได้ล้มลงไปพร้อมกับสิ่งภายนอกเหล่านั้นเลยพระพุทธองค์ทรงชี้ชวนให้เรามองลึกลงไปกว่านั้นทรงเปิดเผยความจริงอันน่าพิศวงว่าในกระแสการดำเนินชีวิตอันยาวนานอาจมีศัตรูอีกชนิดหนึ่งศัตรูที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าไม่ได้เดินเข้ามาทักทายแต่อาศัยความไม่รู้ของเราคอยบงการควบคุมและถักทอเส้นทางชีวิตของเราอยู่ทุกวันโดยที่เราไม่เคยตระหนักถึงการมีอยู่ของมันด้วยซ้ำไปยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมืดมาสว่างไปพื้นที่ของการร่วมเดินทางและค่อยๆสำรวจความจริงของชีวิตไปด้วยกันในทางธรรมสิ่งที่คอยขัดขวางดึงรั้งหรือเหนี่ยวรั้งจิตใจไม่ให้เข้าถึงความหลุดพ้นและความสงบอันไพศาลถูกเรียกว่ามารความหมายที่แท้จริงของคำว่ามารในพระพุทธศาสนาไม่ใช่เรื่องราวของอสุรกายที่มีหน้าตาน่ากลัวในเทพนิยายหรือสิ่งลี้ลับที่คอยหลอกหลอนผู้คนยามค่ำคืนแต่คำว่ามารแท้จริงแล้วทำหน้าที่เป็นชื่อเรียกสภาวธรรมหรือกลไกบางอย่างที่ทรงอิทธิพลอย่างยิ่งยวดกลไกเหล่านั้นคอยทำหน้าที่ล่อลวงตัดรอนและสร้างข้อจำกัดเพื่อกักขังจิตวิญญาณให้อยู่ในกระแสแห่งความทุกข์อันหมุนวนไม่รู้จบสภาพอันน่าอึดอัดนี้ถูกจำแนกไว้เป็นกลุ่มก้อนที่เชื่อมโยงกันอย่างเป็นระบบเรียกว่ามารห้าลองจินตนาการถึงปลาที่ว่ายวนอยู่ในอวนขนาดใหญ่มันอาจจะคิดว่ามันมีอิสระเต็มที่ในการว่ายไปทางซ้ายหรือทางขวาตราบใดที่มันยังไม่ว่ายไปชนตาข่ายอันเป็นขอบเขตปลาก็จะไม่เคยรู้เลยว่าตนเองกำลังถูกกักขังและกำลังเดินทางไปสู่จุดจบที่ถูกกำหนดไว้แล้วมนุษย์เราก็อาจไม่ต่างกันเราเพลิดเพลินอยู่กับการเลือกสรรสิ่งต่างๆในชีวิตเลือกความพอใจหลีกหนีความไม่พอใจโดยไม่ทันเฉลียวใจเลยว่ากรอบความคิดความรู้สึกและปฏิกิริยาภายในใจทั้งหมดของเราอาจจะเป็นเพียงตาข่ายอันละเอียดยิบที่มารทั้งห้าได้สร้างและขยายอาณาเขตครอบคลุมเอาไว้การเดินทางเพื่อสำรวจอาณาจักรที่มองไม่เห็นนี้ไม่ใช่การชวนกันไปหวาดกลัวหรือไปควานหาศัตรูเพื่อทุบทำลายเพราะสิ่งใดที่เรายังไม่มองเห็นกลไกที่แท้จริงของมันเราย่อมไม่มีวันเอาชนะมันได้การยอมรับความจริงขั้นแรกว่าเราอาจจะกำลังถูกบงการอยู่ต่างหากคือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเมื่อไรที่ใจเริ่มหยุดวิ่งไปโทษสิ่งภายนอกแล้วหันกลับมามองความขัดแย้งที่เกิดขึ้นภายในสังเกตเห็นแรงดึงลึกลับที่คอยผลักให้เราทำในสิ่งที่รู้ว่าทุกข์หรือคอยเหนี่ยวรั้งให้เราก้าวข้ามกรอบจำกัดเดิมๆเมื่อนั้นประตูบานแรกของการพิจารณาก็กำลังเปิดออกอย่างช้าๆไม่มีความจำเป็นต้องรีบหาคำตอบสำเร็จรูปหรือพยายามบังคับตัวเองให้หลุดพ้นในทันทีเพียงแต่ลองหยั่งสายตาลงไปในความเงียบสังเกตดูสภาวะที่กำลังเกิดขึ้นในใจขณะนี้ว่ามีความดิ้นรนความคาดหวังหรือความอึดอัดใดซ่อนอยู่บ้างไหมบางทีการเริ่มมองเห็นข้อจำกัดของคุกที่มองไม่เห็นอาจเป็นก้าวแรกที่ทำให้เราเข้าใจความหมายของการมีชีวิตอยู่อย่างที่มันเป็นจริงๆมีเรื่องเล่าในค่ำคืนหนึ่งคืนที่ผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ใต้ต้นโพเพียงลำพังท่ามกลางความเงียบสงัดของป่าดิบแล้งยามที่สายลมหยุดพัดและดวงดาวเคลื่อนคล้อยไปตามจังหวะของมันคืนนั้นคือคืนก่อนการตรัสรู้ของพระพุทธองค์
เรื่องราวในคัมภีร์มักพรรณนาถึงกองทัพอสูรกายหน้าตาดุร้ายมีอาวุธครบมือพ่นไฟพวยพุ่งพยายามเข้ามาทำลายล้างเพื่อขับไล่พระองค์ออกจากพื้นที่ใต้ต้นไม้เราอ่านเรื่องนี้ในวัยเด็กแล้วมองเป็นเรื่องอัศจรรย์เป็นตำนานลี้ลับหรือเป็นฉากต่อสู้ที่ตื่นเต้นระทึกใจแต่เมื่อเติบโตขึ้นผ่านโลกมามากเข้ายามที่ต้องนั่งอยู่กับความทุกข์ของตัวเองในคืนที่มืดมิดบางทีเราอาจจะเริ่มตระหนักว่ากองทัพมารเหล่านั้นไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลยหากเราลองวางภาพอสูรกายในจินตนาการลงแล้วมองด้วยสายตาที่ซื่อตรงต่อสภาวะภายในกองทัพที่บุกเข้ามาในคืนนั้นแท้จริงแล้วคือภาพสะท้อนของพลังงานและเสียงกระซิบทุกชนิดที่คอยขัดขวางไม่ให้จิตใจเข้าถึงความสงบเย็นมันคือเสียงของความกลัวที่คอยขู่ให้เรายอมแพ้เสียงของความหวาดระแวงในอนาคตเสียงของความอาลัยอาวรณ์ในอดีตและภาพลวงตาของความสุขที่คอยดึงให้เราหันหลังกลับไปหาความเคยชินเดิมๆสิ่งเหล่านี้ทำงานเงียบเชียบรวดเร็วและแหลมคมยิ่งใจพยายามจะนิ่งเสียงเหล่านี้ยิ่งทวีความรุนแรงราวกับพายุใหญ่ที่พร้อมจะพัดพาความตั้งใจให้พังทลายลงไปในพริบตาความอัศจรรย์ในคืนนั้นไม่ใช่การที่พระองค์ทรงมีอิทธิฤทธิ์เหนือธรรมชาติมาหักล้างกองทัพเหล่านั้นแต่ความจริงที่ลึกซึ้งกว่านั้นคือคืนนั้นคือคืนที่พระองค์ทรงมองเห็นกลไกของมารทุกตัวพร้อมกันและทรงรู้ทันมันทั้งหมดในเวลาที่เราเจอปัญหาสิ่งที่ใจมักจะทำโดยอัตโนมัติคือการหันรีหันขวางพยายามสู้รบตบมือเพื่อเอาชนะหรือไม่ก็วิ่งหนีไปให้ไกลที่สุดแต่การสู้กับเงาในความมืดยิ่งสู้ออกแรงเท่าไหร่ก็ยิ่งเหนื่อยล้าและเงามักจะขยายใหญ่ขึ้นตามแรงต้านทานของเราพระพุทธองค์ไม่ได้ทรงลุกขึ้นต่อสู้ไม่ได้ทรงตัดพ้อโชคชะตาและไม่ได้หนีหายไปไหนพระองค์เพียงประทับนั่งอยู่ตรงนั้นยอมรับการมาถึงของพายุร้ายแล้วใช้สายตาแห่งความเข้าใจเฝ้ามองสิ่งเหล่านั้นตามความเป็นจริงทรงมองเห็นว่าพายุที่ดูเหมือนจะถล่มโลกได้ทั้งใบแท้ที่จริงแล้วก็มีความเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปไม่ต่างจากสายลมธรรมดาการรู้ทันตรงนี้เป็นความหมายที่เปลี่ยนจากผู้ถูกครอบงำไปสู่ผู้ที่ตื่นขึ้นอย่างสิ้นเชิงลองสังเกตดูสิว่าเวลาที่มีความตระหนกตกใจเกิดขึ้นในใจหากเราไม่รู้เท่าทันจิตจะเข้าไปกระโดดร่วมวงกับความกลัวนั้นทันทีมันจะเริ่มจินตนาการถึงเรื่องร้ายแรงเริ่มวางแผนหนีเริ่มสร้างความทุกข์ล่วงหน้าไปไกลหลายกิโลเมตรในวินาทีนั้นมารได้ทำหน้าที่ของมันอย่างสมบูรณ์แบบแล้วคือมันสามารถสร้างกรงขังล้อมเราไว้ได้สำเร็จแต่ในทางกลับกันทันทีที่มีสติระลึกรู้สังเกตเห็นว่าความกลัวกำลังเกิดขึ้นในใจเพียงแค่เห็นความกลัวตั้งอยู่โดยที่ใจไม่ได้กระโจนลงไปวิ่งเล่นด้วยจังหวะที่เรารู้ตัวนั้นเองกรงขังที่ดูเหมือนแข็งแรงจะเริ่มคลายตัวออกกระบวนการนี้เป็นเรื่องเดียวกันกับความหมายของคำว่าสติปัฏฐานในส่วนของการเฝ้าดูสภาวะภายในมันไม่ใช่การบังคับใจไม่ให้กลัวไม่ใช่การสะกดอารมณ์ไม่ให้โกรธแต่อยู่ที่การพัฒนาแว่นขยายในใจขึ้นมาเพื่อมองเห็นสิ่งต่างๆตามที่มันเป็นจริงๆเมื่อมารปรากฏตัวขึ้นในรูปของความอยากความโลภหรือความขัดเคืองจิตใจที่ฝึกฝนมาดีแล้วจะทำหน้าที่เป็นเพียงผู้สังเกตการณ์ที่เฝ้ามองเงื่อนปมเหล่านั้นคลี่คลายไปเองตามเหตุปัจจัยอาณาจักรของมารนั้นกว้างใหญ่และซับซ้อนมันถูกถักทอขึ้นมาจากความไม่รู้ของเราเองยิ่งเราไม่เห็นมันยิ่งมีอำนาจเหนือเราแต่ทุกครั้งที่เราหันกลับมามองสภาวะปัจจุบันอย่างอ่อนโยนและซื่อสัตย์อำนาจที่เคยดูยิ่งใหญ่ล้นฟ้านั้นจะค่อยๆลดลงทีละน้อยไม่มีความจำเป็นต้องรีบร้อนที่จะเป็นผู้ชนะพายุใหญ่ในวันนี้ชีวิตไม่ต้องการฮีโร่ผู้ปราบมารแต่ต้องการเพียงเพื่อนร่วมเดินทางที่พร้อมจะนั่งลงเงียบๆนึกทบทวนและเฝ้าสังเกตความไหวติงของใจตัวเองในแต่ละวันบางทีการยอมรับว่าใจเรายังมีวันอ่อนแอยังมีวันหลงทางและยังคงมีเสียงกระซิบของมารคอยรบกวนอยู่เสมออาจเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรามองเห็นแสงสว่างรำไรที่กำลังค่อยๆ คลายความมืดลงไปอย่างเป็นธรรมชาติเคยมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นบ้างไหม
ยามที่ชีวิตดูเหมือนจะราบรื่นทุกอย่างรอบตัวสงบลงไปชั่วคราวแต่ลึกลงไปข้างในกลับมีแรงผลักดันบางอย่างที่คอยเคี่ยวเข็นให้เราต้องออกไปไขว่คว้าหาอะไรมาเติมเต็มอยู่ตลอดเวลาบางครั้งมันมาในรูปแบบของความทะยานอยากที่จะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วบางครั้งมาในรูปของความหงุดหงิดคับข้องใจเมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามที่ใจคาดหวังหรือบางทีก็เป็นเพียงความรู้สึกเบื่อหน่ายอ้างว้างที่ทำให้เราต้องเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเลื่อนดูหน้าจออย่างไร้จุดหมายซ้ำแล้วซ้ำเล่าเรามักจะคิดว่าปฏิกิริยาเหล่านั้นเป็นเรื่องธรรมชาติของจิตใจเป็นเพียงอารมณ์ชั่วครั้งชั่วคราวที่เกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไปแต่ถ้าหากเราลองหยิบแว่นขยายมาส่องดูความไหวติงเหล่านั้นให้ละเอียดขึ้นเราอาจจะเริ่มมองเห็นเงื่อนงำบางอย่างที่ซ่อนอยู่สิ่งที่เราเรียกว่าอารมณ์หรือความปรารถนาแท้จริงแล้วอาจไม่ใช่แค่ความรู้สึกที่ลอยไปมาแต่อาจเป็นร่องรอยการทำงานของกลไกบางอย่างที่ทรงพลังและแนบเนียนที่สุดในทางธรรมพลังงานกลุ่มแรกที่คอยเข้าครอบงำและล่ามจิตของเราเอาไว้ถูกเรียกขานว่ากิเลสมารเมื่อเอ่ยคำว่ากิเลสเรามักจะนึกถึงภาพของความโลภความโกรธหรือความหลงที่รุนแรงจนน่าเกลียดน่ากลัวนึกถึงความผิดศีลธรรมอันร้ายแรงแต่ในความเป็นจริงกิเลสมารไม่ได้เดินทางมาหาเราในลักษณะของอสูรที่ประกาศตัวเป็นศัตรูอย่างเปิดเผยตรงกันข้ามมันซ่อนตัวได้มิดชิดและแนบเนียนที่สุดผ่านสภาวะที่เราคุ้นเคย3รูปแบบคือความกำหนัดยินดีที่เรียกว่าราคะความขัดเคืองใจที่เรียกว่าโทสะและความหลงลืมสติที่ไม่รู้ความจริงตามที่เป็นจริงที่เรียกว่าโมหะสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ทำหน้าที่เหมือนผู้คุมที่คอยถือแส้มาเฆี่ยนตีแต่ทำหน้าที่เหมือนเครื่องร้อยรัดที่มองไม่เห็นค่อยๆตรึงใจให้ตกเป็นทาสของความอยากทีละน้อยโดยที่ใจของเราเองนั่นแหละที่เป็นผู้ยินยอมให้ลากไปความแหลมคมที่สุดของกิเลสมารคือการเป็นศัตรูที่ปลอมตัวมาในรูปของเพื่อนสนิทลองสังเกตดูเวลาที่เราสามารถเอาชนะใครบางคนได้ในการโต้เถียงหรือเวลาที่เราได้กินอาหารที่ถูกใจได้ครอบครองสิ่งของที่เฝ้ารอมานานจังหวะนั้นจะมีความสะใจความสมหวังหรือความสุขวาบขึ้นมาในใจกิเลสมารจะกระซิบข้างหูเราทันทีว่าเห็นไหมสิ่งนี้แหละคือความสุขที่แท้จริงจงวิ่งหามันอีกจงครอบครองมันไว้ให้มากกว่านี้ใจของเราจะหลงเชื่อคำแนะนำนั้นอย่างง่ายดายแล้วเริ่มวิ่งไปตามแรงดึงทันทีโดยที่เราไม่ทันได้เฉลียวใจเลยว่าความสุขหรือความสะใจที่เพิ่งเกิดขึ้นนั้นเป็นเพียงเหยื่อล่อที่เคลือบอยู่บนเบ็ดอันแหลมคมยิ่งเราพยายามงับเหยื่อเพื่อรักษาความรู้สึกนั้นไว้นานเท่าไหร่เบ็ดก็ยิ่งเกี่ยวลึกรั้งใจให้ติดอยู่กับความคาดหวังและความกลัวที่จะสูญเสียมากขึ้นเท่านั้นนี่คือเหตุผลสำคัญทำให้สัตว์โลกถูกหลอกลวงได้ตลอดชีวิตโดยไม่เคยตระหนักรู้เลยแม้แต่วันเดียวแรงดึงของความทะยานอยากเหล่านี้ทำงานอยู่บนฐานของความขัดแย้งภายในใจฝั่งหนึ่งเราปรารถนาที่จะพบกับความสงบเย็นอยากให้ใจหยุดนิ่งและเป็นอิสระแต่อีกฝั่งเรากลับยังหวาดกลัวการสูญเสียรสชาติของความสุขความตื่นเต้นและความสะใจที่กิเลสมารหยิบยื่นเรากลัวว่าวันหนึ่งถ้าเราหยุดวิ่งตามความอยากชีวิตจะกลายเป็นความว่างเปล่าที่น่าเบื่อหน่ายความกลัวนี้เองที่ทำให้เราเลือกที่จะหันหลังให้ความสงบแล้วยอมเดินกลับไปผูกรับพันธนาการเส้นเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่ากระบวนการเฝ้าสังเกตนี้สอดคล้องอย่างยิ่งกับหลักการในจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานอันเป็นการระลึกรู้เท่าทันสภาวะภายในจิตใจการฝึกตนในเส้นทางนี้ไม่ใช่การพยายามพุ่งรบเพื่อฆ่าความโลภความโกรธหรือความหลงให้ตายคามือเพราะยิ่งเราตั้งท่าต่อสู้ด้วยความรุนแรงนั่นอาจเป็นเพียงการสร้างโทสะซ้อนเข้าไปในใจอีกชั้นหนึ่งโดยไม่รู้ตัวแต่หัวใจสำคัญกลับอยู่ที่การเป็นเพียงผู้สังเกตการที่ซื่อตรงเมื่อมีความอยากเกิดขึ้นก็ระลึกรู้ว่ามีความอยากเกิดขึ้นเมื่อมีความขัดเคืองปรากฏก็เพียงแค่มองเห็นมันตั้งอยู่ทันทีที่เราสามารถมองเห็นความอยากเป็นเพียงสภาวะธรรมชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยตั้งอยู่ชั่วคราวแล้วก็ดับไปตามธรรมชาติโดยที่ใจไม่ได้กระโจนลงไปทำตามคำสั่งจังหวะนั้นเองที่อำนาจของศัตรูที่ปลอมตัวเป็นเพื่อนจะเริ่มเสื่อมถอยลงได้ไม่มีความจำเป็นต้องตำหนิตัวเองเมื่อพบว่าใจยังมีความอยากหรือยังตกเป็นทาสของความขัดเคืองใจการเดินทางร่วมกันในพื้นที่นี้ไม่ได้มุ่งหวังความบริสุทธิ์ผุดผ่องในพริบตาแต่อยู่ที่การอนุญาตให้ตัวเองได้ฝึกมองเห็นความจริงที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้าอย่างอ่อนโยนบางทีเพียงแค่การรู้เท่าทันว่าใจกำลังถูกลากไปก็อาจเป็นจังหวะเดียวกับที่โซ่ตรวนอันหนาหนักเริ่มคลายตัวออกเพื่อ
พื่อเปิดทางให้ความเข้าใจที่แท้จริงได้ค่อยๆสว่างขึ้นมาเองในความเงียบเวลาที่เรามองดูตัวเองในกระจกหรือยามที่นึกถึงเรื่องราวของชีวิตที่ผ่านมาเรามักจะมีความรู้สึกมั่นใจอย่างหนึ่งสัญชาตญาณบอกเราว่าร่างกายที่กำลังขยับเขยื้อนได้นี้และความรู้สึกนึกคิดที่กำลังโลดแล่นอยู่ภายในคือตัวตนของเราอย่างแท้จริงมันมีอยู่ตรงนี้มีเจ้าของที่คอยควบคุมสั่งการเราคิดว่าคุกหรือกรงขังที่จะจำกัดอิสรภาพของเราได้ต้องสร้างขึ้นจากกำแพงปูนหนาหนักหรือซี่กรงเหล็กกล้าที่มองเห็นได้จากภายนอกเท่านั้นเราจึงพยายามระแวดระวังตัวจากภัยข้างนอกวิ่งหาสิ่งต่างๆมาปกป้องสิ่งที่เรียกว่าตัวเราแต่หากลองหยุดนิ่งๆแล้วยอมรับความจริงอันละเอียดยิบที่เกิดขึ้นในกายในใจเวลานี้เราอาจจะเริ่มพบความย้อนแย้งที่น่าพิศวงร่างกายนี้บางทีก็เจ็บป่วยโดยไม่ยอมฟังคำสั่งความคิดบางอย่างก็ผุดขึ้นมาเองโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจและอารมณ์ความรู้สึกก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเหมือนสภาพอากาศที่แปรปรวนตลอดเวลาสิ่งที่เราคิดว่าเป็นเจ้าของและเป็นผู้ควบคุมมันอย่างแท้จริงกลับไม่เคยเชื่อฟังเราอย่างแท้จริงเลยพระพุทธองค์ทรงชี้ชวนให้เราหันกลับมาสังเกตธรรมชาติข้อนี้และเปิดเผยชื่อของมารตัวที่สองที่อยู่ใกล้ชิดกับเรามากที่สุดจนแทบจะเป็นเนื้อเดียวกันนั่นคือขันธมารคำว่าขันในทางธรรมหมายถึงกลุ่มก้อนหรือส่วนประกอบ5อย่างที่รวมกันเข้าเป็นชีวิตประกอบด้วยรูปคือร่างกายและพฤติกรรมทางกายภาพเวทนาคือความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์หรือเฉยๆสัญญาคือความจำได้หมายรู้ในสิ่งต่างๆสังขารคือความปรุงแต่งของจิตที่คิดดีคิดชั่วและวิญญาณคือระบบการรับรู้ผ่านตาหูจมูกลิ้นกายและใจสิ่งทั้ง5ส่วนนี้ไม่ได้ตั้งอยู่อย่างคงทนถาวรแต่กำลังทำหน้าที่เกิดดับและแปรเปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัยอยู่ทุกวินาทีโดยตัวมันเองแล้วขันธ์5ไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยหรือเป็นศัตรูอันดุร้ายกับใครร่างกายก็ทำหน้าที่ของร่างกายความรู้สึกก็ทำหน้าที่ของความรู้สึกแต่อาณาจักรของมารเริ่มต้นขึ้นตรงจุดที่ประณีตที่สุดคือยามที่จิตใจของเราก้าวเข้าไปหยิบฉวยสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาแล้วประทับตราด้วยความหลงผิดว่านี่คือตัวฉันและนี่คือของฉันลองจินตนาการถึงช่างก่อสร้างที่คอยหยิบก้อนอิฐที่ลอยผ่านมาทีละก้อนนำมาเรียงซ้อนกันรอบตัวก้อนแล้วก้อนเล่าก้อนแรกคือความเจ็บป่วยทางกายก้อนถัดมาคือความทรงจำเรื่องความผิดพลาดในอดีตอีกก้อนคือความกังวลที่ยังมาไม่ถึงช่างคนนั้นคอยหยิบอิฐทุกก้อนมาทาทับด้วยสีที่ชื่อว่าตัวตนแล้วจัดวางพวกมันไว้อย่างแน่นหนาจนกระทั่งในวันหนึ่งเมื่อมองไปรอบๆเขากลับพบว่าตัวเองติดอยู่ท่ามกลางคุกมืดที่ปิดทึบไร้ซึ่งช่องลมและแสงสว่างขันธ์5ที่เกิดดับตามธรรมชาติจะกลายสภาพเป็นคุกทันทีเมื่อใจของเราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านั้นไว้ด้วยความไม่รู้เท่าทันแรงดึงสองฝั่งที่สร้างความขัดแย้งลึกๆในใจมนุษย์อยู่เสมอคือการที่ฝั่งหนึ่งเราอยากมีชีวิตที่เป็นอิสระเบาสบายไม่ต้องแบกรับความทุกข์อันหนาหนักแต่อีกฝั่งหนึ่งเรากลับหวาดกลัวอย่างยิ่งยวดที่จะปล่อยมือจากความรู้สึกว่ามีตัวตนเรากลัวว่าถ้าเราไม่ยึดถือว่าร่างกายนี้คือเราความคิดนี้คือเราแล้วเราจะเหลืออะไรให้ยึดเหนี่ยวเราจึงยอมอึดอัดอยู่ในคุกที่สร้างขึ้นเองดีกว่าต้องเผชิญหน้ากับความว่างเปล่าที่ใจไม่คุ้นเคยความกลัวที่จะสูญเสียตัวตนนี้เองเป็นเชื้อภัยอย่างดีที่ขันธมารใช้ล่ามใจเราไว้กับความทุกข์ในกระบวนการเฝ้าสังเกตใจตามแนวทางของกายานุปัสสนาสติปัฏฐานและเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานหัวใจสำคัญไม่ใช่การพยายามไปทำลายร่างกายหรือบังคับความรู้สึกไม่ให้ทุกข์เพราะนั่นเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้และขัดต่อธรรมชาติแต่เป็นการฝึกหันกลับมามองเห็นความจริงทีละขณะสังเกตดูความเมื่อยขบของกายที่เกิดขึ้นแล้วก็คลายไปสังเกตดูความอึดอัดใจที่โผล่มาทักทายแล้วก็จางหายไปการเฝ้ามองอย่างซื่อตรงและอ่อนโยนโดยไม่เข้าไปกระโดดร่วมวงจับจองเป็นของเราจะช่วยให้ใจค่อยๆเห็นความจริงทีละน้อยว่าสิ่งเหล่านี้ผ่านมาเพื่อผ่านไปเมื่อใดที่สติระลึกรู้เท่าทันในวินาทีที่ใจกำลังจะก้าวไปประทับตราว่าฉันทุกข์หรือ
ฉันแย่ แล้วปรับมุมมองใหม่เป็นเพียงแค่ มีความทุกข์กำลังปรากฏให้เห็น จังหวะนั้นเองที่ก้อนอิฐของคุกจะเริ่มคลายความหนาแน่นลง เส้นทางนี้ไม่ได้เรียกร้องให้เราต้องกลายเป็นผู้บริสุทธิ์ที่ไร้รู้สึกในพริบตา ชีวิตในแต่ละวันยังคงต้องดำเนินไปพร้อมกับร่างกายและจิตใจนี้ แต่อยู่ที่การอนุญาตให้ตัวเองได้เป็นผู้ร่วมเดินทางที่คอยเฝ้าสังเกตและเรียนรู้ข้อจำกัดของกรงขังภายในทีละขณะ บางทีการเริ่มต้นมองเห็นว่าตัวเราที่คอยแบกความทุกข์มาตลอดชีวิตเป็นเพียงภาพลวงตาที่ใจสร้างขึ้นมาเองอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ความมืดมิดที่ยึดแน่นค่อยๆเปิดทางให้ความโปร่งเบาได้สว่างขึ้นมาเองอย่างช้าๆในความเงียบเคยสังเกตไหมว่าทุกครั้งที่เราตัดสินใจทำอะไรลงไปสักอย่างไม่ว่าจะเรื่องเล็กน้อยอย่างการเลือกอาหารปิ้งย่างในมื้อเย็นหรือเรื่องใหญ่อย่างการเปลี่ยนสายงานอาชีพลึกลงไปในความรู้สึกมักจะมีความเชื่อมั่นอยู่เสมอว่าเราคือผู้เลือกอย่างอิสระเราเป็นเจ้าของความคิดเป็นผู้ควบคุมพิมพ์เขียวของชีวิตตนเองและกำลังก้าวเดินไปตามแผนที่จัดวางไว้แต่ถ้าลองถอยออกมามองภาพชีวิตในมุมที่กว้างขึ้นอีกนิดสังเกตดูแพทเทิร์นหรือรูปแบบซ้ำๆที่เกิดขึ้นในแต่ละปีเราอาจจะเริ่มพบความน่าสงสัยบางอย่างเหตุใดหลายครั้งเราจึงยังยอมพาตัวเองกลับไปนั่งจมกับความสัมพันธ์แบบเดิมๆที่เคยสัญญาว่าจะไม่กลับไปอีกทำไมเรายังเผลอใช้วิธีประชดประชันเพื่อแก้ปัญหาทั้งที่รู้เต็มอกว่ามันจะจบด้วยความพังหรือทำไมความทะยานอยากบางอย่างที่เคยคิดว่าถ้าได้มาแล้วจะพอกลับทำหน้าที่เป็นเพียงเชื้อไฟที่ขับเคลื่อนให้เราต้องวิ่งหาชิ้นต่อไปอย่างไม่รู้จบวินาทีที่เราคิดว่าเรากำลังเลือกอย่างอิสระบางทีเราอาจกำลังเดินไปตามเส้นทางที่ถูกปูได้ล่วงหน้าโดยแอนิเมเตอร์หรือวิศวกรบางคนที่ซ่อนตัวอยู่หลังม่านของจิตใจในทางธรรมสถาปนิกผู้ลึกลับที่คอยออกแบบและสร้างโลกทั้งใบให้เราอยู่อาศัยนี้ถูกเรียกว่าอภิสังขารมานคำว่าสังขารในที่นี้ใช้ในของพระอภิธรรมที่หมายถึงสภาวธรรมที่ปรุงแต่งจิตได้แก่เจตสิกธรรมต่างๆที่ถักทอความคิดเจตนาและความรู้สึกให้เกิดเป็นรูปร่างขึ้นมาต่างจากความหมายในชีวิตประจำวันที่มักหมายถึงร่างกายและเมื่อคำนี้ถูกเติมคำว่าอภิเข้าไปข้างหน้าเป็นอภิสังขารจึงหมายถึงอำนาจแห่งการปรุงแต่งที่ยิ่งใหญ่และทรงพลังอย่างยิ่งยวดพลังงานส่วนนี้ทำงานเงียบเชียบอยู่เบื้องหลังทุกเจตนาทุกแง่มุมของความคิดและทุกการขยับเขยื้อนของใจโดยทำหน้าที่เป็นวิศวกรแห่งวัฏฏะสงสารคอยวาดแบบแปลนและสร้างโลกภายในขึ้นมาใหม่ในทุกเศษเสี้ยววินาทีลองจินตนาการถึงผู้กำกับภาพยนตร์คนหนึ่งที่กำลังนั่งอยู่หน้าโต๊ะตัดต่อในห้องมืดเขามีเจตนามีทัศนคติและมีบาดแผลในอดีตเป็นเครื่องมือทันทีที่มีเหตุการณ์บางอย่างผ่านเข้ามาทางตาหรือหูผู้กำกับคนนี้จะรีบหยิบฟิล์มภาพเหล่านั้นมาใส่ฟิลเตอร์สีหม่นเติมเสียงดนตรีที่น่าหวาดกลัวเร่งแสงเร่งเงาจนเกินจริงแล้วฉายภาพที่ปรับแต่งเสร็จแล้วกลับมาให้เราดูบนจอภาพขนาดใหญ่ยามที่เรามองเห็นโลกสีเทาที่เต็มไปด้วยคนที่น่าระแวงเรามักจะทุ่มพลังทั้งหมดไปปรับเปลี่ยนคนข้างนอกหรือพร้อมตัดพ้อว่าทำไมโลกใบนี้ถึงใจร้ายกับเรานักโดยที่เราไม่เคยรู้เลยว่าโลกที่กำลังทำให้เราหายใจไม่ออกในตอนนี้ไม่ใช่โลกตามกายภาพที่เป็นจริงแต่เป็นโลกจำลองภายในที่อภิสังขารมานเพิ่งสร้างเสร็จและส่งมอบให้เราเข้าอยู่อาศัยเมื่อครู่นี้เองแรงดึงฝั่งหนึ่งในใจของมนุษย์เราคือความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะหลุดพ้นไปจากความทุกข์อยากให้ความคิดวนเวียนเหล่านี้หยุดทำงานสักทีแต่อีกฝั่งหนึ่งเราก็ยังคงเสพติดการปรุงแต่งอย่างถอนตัวไม่ขึ้นเรายังรู้สึกปลอดภัยที่จะได้คิดแค้นได้นึกเสียใจได้คาดเดาอนาคตในแง่ร้ายหรือแม้แต่การได้นั่งสมเพศตัวเองลึกๆความคุ้นชินในการปล่อยให้ใจได้ทำหน้าที่ปรุงแต่งเรื่องราวนี้เองเป็นข้อต่อชิ้นสำคัญที่วิศวกรแห่งวัฏฏะสงสารใช้ล่ามเราไว้อยู่ในพิมพ์เขียวห้องขังห้องเดิมในมิติของการฝึกฝนตนเองตามหลักจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานสิ่งสำคัญที่สุดไม่ได้อยู่ที่การพยายามวิ่งไปสู้รบเพื่อสั่งให้สมองหยุดคิดหรือบังคับไม่ให้ใจปรุงแต่งเพราะการทำเช่นนั้นเป็นเพียงการสร้างเจตนาซ้อนเจตนาซึ่งก็คือการเดินตามแบบแปลนเดิมของมารเพิ่มขึ้นอีกห้องแต่หัวใจสำคัญกลับอยู่ที่การพัฒนาเจตนาหรือความตั้งใจชนิดใหม่ขึ้นมาแทน
เป็นเจตนาที่จะฝึกระลึกรู้เท่าทันในวินาทีที่การปรุงแต่งเริ่มก่อตัวทันทีที่ใจสามารถสังเกตเห็นความคิดหรือเจตนาผุดขึ้นมาในความเงียบเห็นมันเป็นเพียงกระแสพลังงานธรรมชาติที่กำลังทำหน้าที่ของมันโดยที่ใจไม่กระโจนลงไปหยิบเครื่องมือมาช่วยสับสวิตช์ปรุงแต่งต่อจังหวะแห่งการรู้เท่าทันนั่นเองจะทำให้อำนาจของสถาปนิกในห้องมืดเริ่มชะงักลงชีวิตประจำวันของเราคงไม่ได้ต้องการความสมบูรณ์แบบที่ไร้ซึ่งความคิดปรุงแต่งใดๆแต่อยู่ที่การอนุญาตให้ตัวเองได้เป็นผู้ร่วมเดินทางที่คอยเฝ้าสังเกตและเรียนรู้ความจริงทีละน้อยสังเกตเห็นสภาวะของใจที่กำลังเคลื่อนจากความคุ้นชินเดิมๆไปสู่ความโปร่งเบาบางทีการเริ่มมองเห็นว่าโลกอันแสนอึดอัดที่แบกไว้มาครึ่งชีวิตเป็นเพียงแบบจำลองที่ใจปรุงแต่งขึ้นมาเองอาจเป็นก้าวแรกที่ทำให้ความมืดมิดที่ครอบงำอยู่ค่อยๆ คลายตัวออกเพื่อเปิดรับแสงสว่างแห่งความเข้าใจให้ปรากฏขึ้นเองอย่างเป็นธรรมชาติในความสงบเคยสังเกตไหมว่าความระทมทุกข์ส่วนใหญ่ที่กำลังแผดเผาจิตใจเราอยู่ในปัจจุบันมักไม่ได้เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ที่กำลังดำเนินอยู่ตรงหน้าจริงๆสมมุติว่าเรากำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ที่เบาสบายในห้องที่อุณหภูมิกำลังพอดีมีน้ำอุ่นๆให้ดื่มแต่ลึกลงไปในอกกลับรู้สึกเหมือนมีก้อนหินหนาหนักทับอยู่ร่างกายของเรานั่งอยู่ตรงนี้ในวินาทีนี้แต่กระแสความรู้สึกนึกคิดกลับวิ่งย้อนกลับไปขุดคุ้ยถ้อยคำทำร้ายจิตใจของใครบางคนเมื่อ5 ปีที่แล้วหรือไม่ก็กระโจนไปสร้างภาพจำของความล้มเหลวที่ยังมาไม่ถึงในอีก3 ปีข้างหน้าเราตบตีกับภาพเหล่านั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในความเงียบจนร่างกายเริ่มหลั่งสารความเครียดหัวใจเต้นแรงและนอนไม่หลับในที่สุดเมื่อมองดูสภาวะนี้อย่างซื่อตรงเราอาจจะเริ่มพบความจริงที่น่าตกใจว่าสิ่งที่กำลังทุบตีเราให้บอบช้ำในเวลานี้ไม่ใช่บุคคลอื่นไม่ใช่สภาวะเศรษฐกิจและไม่ใช่โชคชะตาภายนอกแต่เป็นใจเราเองที่กำลังทำหน้าที่เป็นเพชฌฆาตทุบตีตัวเองด้วยเรื่องราวเดิมๆครั้งแล้วครั้งเล่าสภาวะอันย้อนแย้งที่สัตว์โลกติดกับดักนี้คือจุดเปิดเผยความจริงที่สำคัญที่สุดชิ้นหนึ่งในทางธรรมว่าแท้จริงแล้วเราไม่ได้ติดอยู่ในโลกภายนอกแต่เรากำลังติดอยู่ในโลกที่ใจสร้างขึ้นมาเองต่างหากลองพิจารณาเรื่องราวธรรมดาที่พบเจอได้ทั่วไปในชีวิตประจำวันดูสิคน2 คนเดินไปตามถนนสายเดียวกันแล้วเผชิญหน้ากับสายฝนที่ตกลงมาอย่างกระทันหันพร้อมกันคนหนึ่งอาจจะเกิดความขัดเคืองใจอย่างรุนแรงบนทอฟ้าฝนสติปั่นป่วนเพราะกังวลว่ารองเท้าคู่โปรดจะเปียกชื้นในขณะที่อีกคนหนึ่งกลับเดินทำเพลงอย่างเบาสบายยอมรับความเย็นฉ่ำของหยาดน้ำฟ้าตามธรรมชาติเหตุการณ์ทางกายภาพที่เกิดขึ้นภายนอกนั้นมีหน้าตาเหมือนกันทุกประการคือมีละอองน้ำร่วงหล่นจากท้องฟ้าแต่ทำไมโลกภายในของคน2 คนนี้จึงแตกต่างกันราวฟ้ากับเหวความแตกต่างที่เกิดขึ้นไม่ได้อยู่ที่ปริมาณน้ำฝนแต่อยู่ที่กระบวนการสังขารขันธ์อันเป็นสภาวะปรุงแต่งจิตที่ทำหน้าที่รับช่วงต่อจากผัสสะและการเสวยเวทนาหลังจากตารับรู้ภาพหรือหูรับรู้เสียงเมื่อใดที่จิตใจขาดสติปัฏฐานหรือความเท่าทันในสภาวะปัจจุบันทันทีที่ตารับรู้ภาพหูรับรู้เสียงอภิสังขารมารจะเริ่มทำงานทันทีโดยการใส่ความหมายและคุณค่าลงไปในสิ่งเหล่านั้นหากเราเผลอปล่อยให้กระแสแห่งความไม่รู้เท่าทันครอบงำจิตจะเริ่มคิดซ้ำคิดวนคิดย้อนเรื่องเดิมครั้งแล้วครั้งเล่าความคิดวนเวียนเหล่านั้นไม่ได้ลอยอยู่เฉยๆแต่มันคอยขยายขนาดของความทุกข์ให้ใหญ่โตเกินความเป็นจริงไปหลายเท่าตัวเหมือนการจุดไฟดวงเล็กๆขึ้นมาดวงหนึ่งแล้วใช้แว่นขยายส่องสว่างจนภาพสะท้อนบนฝาผนังกลายเป็นเงาอสูรกายขนาดมหึมาล้อมรอบเราไว้ยิ่งเรามองเห็นเงาที่ตัวเองสร้างขยายใหญ่ขึ้นเราก็ยิ่งหวาดกลัวและยิ่งออกแรงดิ้นรนเพื่อต่อสู้กับเงานั้นจนเหนื่อยล้าและหมดแรงไปเองในที่สุดแรงดึง2 ฝั่งที่สร้างความอึดอัดลึกๆในใจมนุษย์อยู่เสมอคือฝั่งหนึ่งเราปรารถนาเหลือเกินที่จะหลุดพ้นจากลูปความเจ็บปวดอยากให้สมองหยุดคิดเรื่องที่สลัดไม่หลุดเสียทีแต่อีกฝั่งหนึ่งเรากลับไม่ยอมละทิ้งสิทธิในการเป็นผู้ถูกกระทำเรายังอยากกลับไปคิดย้อนเพื่อหาเหตุผลว่าทำไมเขาถึงทำกับเราแบบนี้หรือถ้าวันนั้นเราเลือกอีกทางชีวิตจะเป็นอย่างไรเรากลัวว่าถ้าเราหยุดปรุงแต่งเรื่องราวเหล่านี้
ความเป็นตัวเราที่มีเนื้อเรื่องอันน่าเศร้าจะสลายหายไปความคุ้นชินในการเป็นนักเล่าเรื่องราวความทุกข์ให้ตัวเองฟังนี่เองคือเงื่อนงำสำคัญที่ทำให้เรายอมเดินวนอยู่ในเขาวงกฏที่ไร้ทางออกในการฝึกฝนเพื่อก้าวข้ามกลไกนี้ตามหลักจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานสิ่งสำคัญไม่ใช่พยายามไปกำคับสมองคัดค้านไม่ให้เกิดความคิดหรือสั่งใจว่าห้ามปรุงแต่งเด็ดขาดเพราะทันทีที่มีคำสั่งเกิดขึ้นนั่นเป็นเพียงการสร้างโครงสร้างความอยากชนิดใหม่ซ้อนเข้าไปในระบบเดิมแต่อยู่ที่การพัฒนาความสามารถในการเป็นผู้ดูสังเกตเห็นความคิดวนที่ผุดขึ้นมาสังเกตเห็นว่าจิตกำลังหยิบเรื่องเดิมขึ้นมาฉายซ้ำแล้วนะเพียงแค่เห็นเจตนาและทิศทางของการปรุงแต่งโดยไม่ก้าวเท้าลงไปเล่นเป็นตัวละครในหน้าจอภาพยนตร์นั้นทันทีที่สติระลึกรู้เท่าทันในเศษเสี้ยววินาทีที่ความปรุงแต่งกำลังก่อตัวจังหวะที่ใจเห็นความคิดเป็นเพียงกระแสพลังงานที่ผ่านมาแล้วเตรียมจะผ่านไปโดยไม่ได้ประทับตราหรือขยายความต่อคุกที่สร้างขึ้นจากภาพลวงตาจะเริ่มสูญเสียความหนาแน่นลงทันทีศัตรูภายในที่เคยดูน่ากลัวจะกลายเป็นเพียงควันไฟที่ค่อยๆจางหายไปในความเงียบไม่มีความจำเป็นต้องรีบร้อนจัดการกับความคิดทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนี้การเรียนรู้ร่วมกันในพื้นที่แห่งนี้ไม่ได้มุ่งหวังให้เรากลายเป็นผู้ที่ใจว่างเปล่าไร้ความรู้สึกแต่เป็นการอนุญาตให้ตัวเองได้คอยสังเกตและเท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของใจตนเองทีละขณะบางทีการเริ่มต้นมองเห็นว่าความทุกข์หนาหนักที่แบกไว้เกิดจากการที่เราเพียรคิดซ้ำด้วยตัวเองอาจเป็นก้าวแรกที่ทำให้ความมืดมิดที่ยึดแน่นค่อยๆ คลายตัวออกและเปิดทางให้ความโปร่งเบาอันเงียบสงบได้ปรากฏขึ้นมาทำหน้าที่แทนภาพลวงตาเหล่านั้นในสภาวะปัจจุบันเคยมีความรู้สึกทำนองนี้เกิดขึ้นในชีวิตบ้างไหมยามที่เราสามารถก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาอันยากลำบากจัดการปัญหาเรื่องปากท้องจนมั่นคงหรือได้รับความชื่นชมความสำเร็จในหน้าที่การงานจนถึงจุดที่เคยใฝ่ฝันเอาไว้ในวินาทีนั้นใจของเรามักจะทอดถอนใจด้วยความโล่งอกแล้วกระซิบกับตัวเองเบาๆว่าเท่านี้ก็พอแล้วชีวิตลงตัวแล้วไม่ต้องการอะไรเพิ่มอีกแล้วเราคิดว่าความรู้สึกอิ่มเอมใจความมั่นใจในความมั่นคงและความปรารถนาที่จะหยุดนิ่งอยู่กับความสุขสบายตรงหน้าคือรางวัลอันงดงามของการเป็นมนุษย์ที่ภาคเพียรพยายามมาอย่างยาวนานแต่ถ้าหากลองหยั่งสายตาลงไปเฝ้าสังเกตความรู้สึกพอแล้วนั้นให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นสังเกตดูความจริงใจในสภาวะปัจจุบันอย่างละเอียดเราอาจจะเริ่มพบร่องรอยบางอย่างที่ชวนให้น่าคิดความรู้สึกที่บอกว่าพอแล้วและไม่อยากเปลี่ยนแปลงอะไรอีกมักจะมาพร้อมกับความหวาดกลัวลึกๆที่จะสูญเสียสถานะอันแสนสบายนั้นไปด้วยเราเริ่มกลัวการเริ่มต้นใหม่กลัวความผันผวนของโลกภายนอกและเลือกที่จะปิดหูปิดตาต่อความจริงข้ออื่นๆเพื่อจะรักษาพื้นที่ปลอดภัยตรงนี้ไว้ให้นานที่สุดในทางธรรมความสุขสบายอันน่าเพลิดเพลินใจที่คอยตรึงให้เราหยุดอยู่กับที่นี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่อาจเป็นเขตแดนอันหนาแน่นของผู้ปกครองลึกลับท่านหนึ่งซึ่งถูกระบุไว้ในคัมภีร์ดั้งเดิมว่าเทวปุตตมารเมื่อกล่าวถึงคำว่าเทวปุตตมารหรือมารที่เป็นเทพบุตรเรามักนึกภาพตามตำนานถึงจอมเทพผู้ทรงมหิทธานุภาพนั่งอยู่บนบัลลังก์สูงสุดในสวรรค์ชั้นที่6อันมีนามว่าปรนิมมิตวสวัสดีผู้คอยเหาะลงมาขัดขวางพระโพธิสัตว์ในคืนก่อนการตรัสรู้แต่ถ้าเราลองถอดรูปภาพเชิงสัญลักษณ์เหล่านั้นออกเพื่อมองดูสภาวธรรมที่กำลังเกิดขึ้นจริงในวิถีชีวิตเทวปุตตมารคือภาพแทนของสภาวะที่ติดเพลินในโลกียสุขหรือสุขระดับประณีตอันเนื่องด้วยกามคุณและภพภูมิที่ทรงอำนาจมากเพราะได้ปกครองแดนแห่งกามหรือกามภพอันเป็นอาณาเขตที่สัตว์โลกส่วนใหญ่ยังคงพึงใจและวนเวียนอยู่อย่างไม่คิดจะก้าวข้ามไปไหนมารท่านนี้ไม่ได้ใช้ความทุกข์ความยากลำบากหรือภาพอสูรกายดุร้ายมาฉุดรั้งเราเหมือนมารตนอื่นแต่อำนาจที่แท้จริงของท่านกลับถูกขับเคลื่อนด้วยการใช้ความสุขความสำเร็จและความงดงามเป็นเหยื่อความน่ากลัวที่สุดของเทวปุตตมารคือการกักขังเราไว้ในคราบของสิ่งดีงามลองพิจารณาดูสิ่งต่างๆที่เราสร้างขึ้นมาและพากันภาคภูมิใจในชีวิตไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงเกียรติยศอำนาจหน้าตาทางสังคมหรือแม้กระทั่งความรู้สึกว่าตนเองเป็นคนดีมีศีลธรรมสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยโดยตัวมันเองแต่มันจะทำหน้าที่เดียวกับเทวปุตตมารทันทีเมื่อมันสร้างความรู้สึกอบอุ่นสบายใจจนทำให้ใจของเราเกิดความพอใจอย่างยึดมั่น
หรือมีลักษณะของสภาวะที่เรียกว่า ตัณหาและอุปาทานเข้าไปจับจองจอมผู้ปกครองในเงามืดรู้ดีว่า การขังมนุษย์ไว้ในห้องมืดที่เต็มไปด้วยความทุกข์ย่อมกระตุ้นให้มนุษย์พยายามหาทางหนีรอดอยู่ตลอดเวลาแต่การขังมนุษย์ไว้ในกรงทองคำที่ตกแต่งอย่างวิจิตรมีอาหารอันโอชะและเสียงดนตรีขับกล่อมอย่างอิ่มหนำมนุษย์คนนั้นจะไม่เคยมีความคิดที่จะหนีออกจากกรงเลยแม้แต่ครั้งเดียวแรงดึงสองฝั่งที่สร้างความย้อนแย้งลึกๆในใจมนุษย์อยู่เสมอคือฝั่งหนึ่งเราปรารถนาอิสรภาพที่แท้จริงอยากให้ใจหลุดพ้นไปจากกรอบจำกัดและความแปรปรวนทั้งปวงแต่อีกฝั่งเรากลับยังคงหวงแหนและเสพติดความเบาสบายในพื้นที่ปลอดภัยเดิมเรากลัวความอ้างว้างหากต้องละทิ้งสถานะที่สังคมยอมรับกลัวความลำบากหากต้องเผชิญหน้ากับความจริงแท้ที่ไร้สิ่งปรุงแต่งเติมความกลัวที่จะสูญเสียความสุขสบายนี่เองคือเชือกเส้นละเอียดยิบที่เหนี่ยวรั้งให้เราหยุดอยู่กับที่และปฏิเสธการเติบโตภายในการเรียนรู้เพื่อก้าวข้ามข้อจำกัดนี้ตามหลักสติปัฏฐานโดยเฉพาะในส่วนของจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานไม่ใช่การบังคับตัวเองให้เกลียดชังความสุขหรือละทิ้งความสำเร็จทางโลกไปอย่างสุดโต่งเพราะความรู้สึกยินดีนั้นเป็นเพียงสภาวธรรมธรรมชาติที่เกิดขึ้นเมื่อมีเหตุปัจจัยถึงพร้อมแต่หัวใจสำคัญกลับอยู่ที่การฝึกเป็นผู้สังเกตการที่ซื่อตรงหันกลับมาตั้งคำถามและเฝ้ามองความรู้สึกติดสุขหรือความรู้สึกว่าพอแล้วไม่อยากเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วที่กำลังเกาะกินใจอยู่ในวินาทีนี้ลองอนุญาตให้ตัวเองได้นั่งลงเงียบๆแล้วสำรวจดูว่ามีสิ่งใดในชีวิตเวลานี้บ้างไหมที่เรากำลังรู้สึกว่าฉันขาดสิ่งนี้ไม่ได้หรือมีสภาวะใดที่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยจนยอมปิดกั้นตัวเองจากการเรียนรู้ความจริงข้ออื่นๆเพียงแค่สังเกตเห็นแรงดึงของความสุขสบายนั้นตั้งอยู่สังเกตเห็นความกลัวการสูญเสียที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังมันโดยที่ใจไม่ได้กระโจนลงไปปกป้องหรือสร้างกำแพงล้อมรอบมันไว้ทันทีที่สติระลึกรู้เท่าทันในเศษเสี้ยววินาทีที่ใจเริ่มเกิดความยึดติดจังหวะที่มองเห็นความสุขสบายเป็นเพียงกระแสพลังงานชั่วคราวที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ต้องแปรปรวนไปตามหลักอนิจจังทุกขังอนัตตากรงทองคำที่เคยดูแข็งแกร่งและน่าหลงไหลจะเริ่มเผยเห็นช่องว่างทีละน้อยอำนาจของผู้ปกครองที่ไม่ต้องการให้เราออกจากอาณาเขตก็เริ่มลดลงอย่างเป็นธรรมชาติไม่มีความจำเป็นต้องรีบร้อนสลัดทิ้งความสุขสบายที่สะสมมาในวันนี้ชีวิตในแต่ละวันยังคงดำเนินไปพร้อมกับความสำเร็จและสิ่งดีงามรอบตัวแต่อยู่ที่การเป็นผู้ร่วมเดินทางที่คอยเฝ้าสังเกตด้วยความเท่าทันไม่ปล่อยให้ความสงบราบรื่นชั่วคราวกลายเป็นหมอกควันลวงตาที่ทำให้เราลืมจุดหมายของการเดินทางบางทีการเริ่มมองเห็นว่าความสุขที่แสนสบายในวันนี้อาจเป็นเพียงจุดพักแรมชั่วคราวในกระแสวัฏสงสารอันยาวนานอาจเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้ใจค่อยๆเปิดออกเพื่อเตรียมรับความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิมในความเงียบสงบภายในบางทีการเดินทางมาถึงจุดนี้อาจทำให้เราเริ่มตั้งคำถามแปลกๆกับตัวเองสังเกตไหมว่าเวลาที่เราเตือนใครบางคนด้วยความหวังดีว่าอย่าไปทำแบบนั้นเลยทำแล้วจะเดือดร้อนทีหลังหรือเวลาที่เราเห็นคนอื่นกำลังจมอยู่กับนิสัยที่สร้างความทุกข์ให้ตัวเองเราจะมองเห็นกลไกเหล่านั้นได้อย่างชัดเจนราวกับตากระจ่างเราเข้าใจเหตุและผลรู้ว่าจุดจบของทางเส้นนั้นคืออะไรและมองเห็นว่ากรงขังที่เขาติดอยู่มีหน้าตาเป็นอย่างไรแต่พอเรื่องเดียวกันนั้นย้ายมาเกิดขึ้นกับใจของเราเองทันทีที่เรากลายเป็นผู้เล่นในสมการชีวิตความรอบรู้ทั้งหมดที่มีกลับคล้ายจะอันตรธานหายไปในพริบตาเรายังคงเผลอใช้อารมณ์นำทางในจังหวะสำคัญทั้งที่รู้ว่ามันจะพังระบบความสัมพันธ์เรายังยอมเปิดรับรสชาติของความสุขชั่วคราวที่เคลือบยาพิษทั้งที่รู้ว่าปลายทางคือน้ำตาและเรายังคงนอนคิดวนเวียนเรื่องเดิมจนรุ่งเช้าทั้งที่รู้เต็มอกว่าการคิดซ้ำไม่ได้ช่วยให้อดีตเปลี่ยนไปเหตุใดมนุษย์ที่เฉลียวฉลาดมีเหตุผลและสามารถเข้าใจโลกภายนอกได้อย่างลึกซึ้งถึงกลายเป็นผู้แพ้อย่างราบคาบเมื่อเผชิญหน้ากับกลไกภายในใจของตนเองความย้อนแย้งอันน่าอึดอัดนี้ไม่ใช่ความบกพร่องของระดับสติปัญญาแต่อาจเป็นเพราะเรากำลังเผชิญหน้ากับกลไกที่ประณีตขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งสภาวะที่ทำให้เรารู้ทั้งรู้แต่ก็ยังทำคือพื้นที่ทำงานหลักของมารตัวถัดไปที่ซ่อนตัวอยู่หลังม่านความสำเร็จทั้งปวงนั่นคือเทวปุตตมารในมิติของการอย่างรากลึกลงในสภาวะปัจจุบัน
หากในตอนก่อนหน้านี้เราได้เฝ้าสังเกตเห็นแล้วว่ามารท่านนี้มักเดินทางมาหาเราในคราบของสิ่งดีงามความสะดวกสบายและสถานะที่น่าพึงใจในแดนแห่งกามคำถามสำคัญที่คอยดุงรั้งใจให้เราต้องกลับมาใคร่ครวญร่วมกันต่อในวินาทีนี้คือแล้วทำไมสิ่งดีๆเหล่านั้นถึงมีอานุภาพร้ายกาจพอที่จะทำให้สัตว์โลกไม่สามารถก้าวข้ามหรือออกจากวงจรวัฏสงสารได้เลยคำตอบไม่ได้อยู่ที่ตัววัตถุหรือสิ่งภายนอกแต่อยู่ที่จังหวะที่ใจของเราเกิดความรู้สึกอิ่มตัวในความสุขขั้นโลกีจนทำให้เกิดอาการที่เรียกว่าการนิ่งนอนใจลองสำรวจดูพฤติกรรมธรรมดาในวันหยุดยาวของเราดูสิยามที่เราได้เอนหลังลงบนโซฟาตัวโปรดเปิดเครื่องปรับอากาศในอุณหภูมิที่พอเหมาะมีขนมรสที่ชอบวางอยู่ใกล้ๆและมีหน้าจอที่คอยป้อนความบันเทิงให้อย่างไม่ขาดสายในชั่วโมงนั้นหากมีใครสักคนเดินเข้ามาบอกว่าลุกขึ้นเดี๋ยวนี้มีงานสำคัญที่ต้องไปทำเพื่ออนาคตใจของเราจะรู้สึกอย่างไรเราจะเกิดความขัดเคืองลึกๆรู้สึกเหนื่อยหน่ายและอยากจะขอเวลาผัดผ่อนออกไปให้นานที่สุดความสุขที่สบายพอประมาณในแดนกามทำหน้าที่เหมือนสารเคมีที่ทำให้จิตใจเกิดอาการชาหนึบมันช่วยปลอบประโลมให้เราลืมความจริงข้อใหญ่ของชีวิตลืมไปว่าร่างกายกำลังแปรปรวนลืมไปว่าเวลากำลังหมดไปและลืมไปว่าเรากำลังลอยคออยู่ท่ามกลางมหาสมุทรแห่งความไม่แน่นอนแรงดึงสองฝั่งที่สร้างความขัดแย้งอย่างรุนแรงลึกๆในใจของผู้ภาคเพียงเสมอคือฝั่งหนึ่งเราต้องการความหลุดพ้นอย่างแท้จริงอยากสัมผัสความโปร่งเบาที่ไร้ข้อจำกัดแต่อีกฝั่งหนึ่งเรากลับยังปรารถนาที่จะขอเป็นผู้ได้รับสิทธิ์ในการเสพรับความสุขที่จับต้องได้ในโลกนี้ก่อนเรามักบอกตัวเองว่าขอมีความสุขกับความสำเร็จตรงนี้อีกสักหน่อยขอจัดการสิ่งนี้ให้ลงตัวอีกสักพักแล้ววันหน้าค่อยหันมาเรียนรู้เรื่องภายในอย่างจริงจังแรงผัดผ่อนที่ละมุนละไมนี่เองคือตาข่ายละเอียดยิบที่เทวปุตตมารใช้ทอดคลุมใจเราไว้โดยที่ท่านไม่ต้องออกแรงฉุดลากเลยแม้แต่น้อยเพียงแค่ชะลอความเร็วของเราไว้ด้วยความรู้สึกว่าเท่านี้ก็ดีอยู่แล้วในมิติของการฝึกหัดตนตามแนวทางจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานการเรียนรู้เท่าทันกลไกนี้ไม่ใช่การพยายามบังคับตัวเองให้เป็นทุกข์หรือการปฏิเสธความสุขทางโลกอย่างตึงเครียดเพราะนั่นเป็นเพียงปฏิกิริยาของความชังซึ่งก็คือหน้าตาของโทสะในอีกรูปแบบหนึ่งแต่หัวใจสำคัญกลับอยู่ที่การเพิ่มระดับของความใส่ใจหรือการตั้งข้อสังเกตต่ออาการติดใจในความสบายนั้นอย่างซื่อตรงเมื่อมีความรู้สึกเพลิดเพลินใจเกิดขึ้นในวินาทีที่ได้รับความสำเร็จหรือยามที่ร่างกายได้รับการบำรุงบำเรอจนเป็นสุขแทนที่จะปล่อยให้ใจจมดิ่มลงไปในความเคลิ้มอย่างไร้สติลองปรับมุมมองมาเป็นผู้เฝ้าสังเกตดูสิสังเกตเห็นแรงดึงที่ทำให้ใจรู้สึกขี้เกียจสังเกตเห็นความกลัวความลำบากที่แฝงตัวอยู่และมองเห็นความจริงตามหลักอนิจจังว่าความรู้สึกดีๆที่กำลังครอบงำเราอยู่นี้ก็เป็นเพียงสภาวะธรรมชั่วคราวที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยมีความจืดจางและพร้อมจะแปลเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นได้ตลอดเวลาทันทีที่สติระลึกรู้เท่าทันอาการพึงใจจนไม่อยากเคลื่อนไหวจังหวะที่ใจเห็นความสุขสบายเป็นเพียงฉากบังหน้าของความไม่รู้คุกทองคำที่เคยสร้างความรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยจะเริ่มเผยให้เห็นสัจจะแห่งความแท้จริงว่าไม่มีพื้นที่ใดในโลกีที่สามารถให้ความปลอดภัยแก่เราได้อย่างถาวรอำนาจของผู้ปกครองลึกลับที่คอยตรึงเราไว้ให้อยู่ในอาณาเขตก็จะค่อยๆคลายตัวลงอย่างเป็นธรรมดาชีวิตในวันพรุ่งนี้ยังคงต้องดำเนินไปท่ามกลางสิ่งอำนวยความสะดวกและความสำเร็จทางโลกตามหน้าที่แต่กระแสของการใคร่ครวญภายในจะเปลี่ยนไปเราจะไม่ใช่ปลาที่เพลิดเพลินอยู่กับการฮุบเหยื่อโดยไม่มองเห็นเบ็ดอีกต่อไปแต่อยู่ที่การอนุญาตให้ตัวเองได้เป็นผู้ร่วมเดินทางที่ก้าวเดินด้วยความระแวดระวังท่ามกลางหมอกควันของความสุขสบายที่พร้อมจะทำให้เราหลับไหลบางทีการเริ่มต้นยอมรับว่าสิ่งที่กำลังทำให้เราหยุดเติบโตไม่ใช่ความทุกข์อันแสนสาหัสแต่คือความสุขที่สบายพอประมาณอาจเป็นก้าวแรกที่ทำให้ใจของเราค่อยๆเปิดออกเพื่อสลัดความมืดมิดที่ยึดแน่นและเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางสู่ความสว่างที่แท้จริงในสภาวะปัจจุบันเคยมีความรู้สึกทำนองนี้ผุดขึ้นมาในใจบ้างไหมยามที่เราตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ที่แสงแดดทอแสงอย่างอบอุ่นทุกอย่างรอบตัวดำเนินไปตามปกติธรรมดาแต่ลึกลงไปข้างในกลับมีกระแสความเงียบเชียบชนิดหนึ่งที่แฝงความหม่นหมองอย่างบอกไม่ถูก
มันไม่ใช่ความเจ็บปวดเจียนตายไม่ใช่ความล้มเหลวที่น่าอับอายแต่อย่างใดแต่อย่างที่หลายคนเคยสัมผัสมันคือความรู้สึกเสียวแปลบในอกยามที่หัวนึกขึ้นมาได้ว่าวันเวลาของเรากำลังหมดไปทีละวันและสิ่งต่างๆที่เราภาคเพียรสร้างมาทั้งความรักความอบอุ่นหรือความสำเร็จอันรุ่งโรจน์ในวันหนึ่งข้างหน้าทุกสิ่งเหล่านั้นจะต้องเผชิญหน้ากับความพลัดพรากและเลือนหายไปอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้เรามักจะเลือกจัดการกับความรู้สึกลึกลงไปเช่นนี้ด้วยการเบือนหน้าหนีเปิดเพลงให้ดังขึ้นออกไปพบปะผู้คนหรือถมถับชีวิตด้วยภารกิจการงานอันยุ่งเหยิงเพื่อไม่ให้มีเวลาว่างขบคิดเราบอกตัวเองว่าอย่าเพิ่งไปคิดถึงเรื่องที่ชวนให้หดหู่ใจเหล่านั้นเลยเอาไว้ให้สภาวะรอบตัวพร้อมกว่านี้หรือรอให้ล่วงเลยเข้าสู่วัยชราเสียก่อนแล้วค่อยหันมาพิจารณาแต่ในสัจจะความเป็นจริงของธรรมชาติแรงดึงของความสูญเสียไม่ได้หยุดรอกระบวนการผัดผ่อนของเราแม้แต่วินาทีเดียวในทางธรรมสภาวะความคงอยู่ไม่ได้ของชีวิตที่คอยติดตามเราไปในทุกคนทุกแห่งคอยตัดรอนและทวงคืนทุกสิ่งอย่างเที่ยงตรงถูกจำแนกไว้ในฐานะมารตัวที่5ซึ่งเป็นมารที่ทุกคนรู้จักดีที่สุดแต่กลับพยายามจะมองเห็นมันให้น้อยที่สุดนั่นคือมัจจุมารเมื่อได้ยินคำว่ามัจจุมารหรือมารคือความตายจิตใจของมนุษย์เรามักจะวาดภาพจำลองถึงสิ่งลี้ลับที่เต็มไปด้วยบรรยากาศอันน่าสะพรึงกลัวภาพของยมทูตผู้ถือบัญชีชีวิตหรือเหตุการณ์อุบัติเหตุอันรุนแรงที่พรากผู้คนไปก่อนเวลาอันควรแต่หากเราลองวางภาพจำเหล่านั้นลงแล้วหันกลับมาสังเกตสภาวธรรมที่กำลังเกิดขึ้นจริงในเนื้อตัวร่างกายและจิตใจในวินาทีนี้เราอาจจะเริ่มมองเห็นแง่มุมที่ต่างออกไปความตายไม่ได้เป็นเพียงเหตุการณ์สุดท้ายที่จอดรอเราอยู่ตรงปลายทางของเส้นขีดอายุไขแต่อันที่จริงมัจจุมารคือธรรมชาติที่ทำหน้าที่ติดตามเรามาเงียบๆตั้งแต่วันแรกที่ลืมตาดูโลกมันซ่อนตัวอยู่ในทุกลมหายใจเข้าและออกในทุกหยาดหยดของความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในเซลล์ร่างกายและในทุกดวงจิตที่เกิดดับแปรปรวนอยู่ตลอดเวลาลองจินตนาการถึงเงาสีดำสนิทที่ทอดยาวตามหลังเราไปในทุกย่างก้าวไม่ว่าเราจะเดินเข้างานเลี้ยงที่หรูหรานั่งทำงานอยู่ในห้องกระจกอันทันสมัยหรือกำลังโอบกอดบุคคลอันเป็นที่รักเงาชิ้นนั้นก็ยังคงทอดตัวอยู่ตรงนั้นอย่างสงบเงียบไม่มีเสียงบ่นพอไม่มีท่าทีรีบร้อนแต่เดินเคียงคู่ไปกับเราด้วยอัตราความเร็วที่เที่ยงตรงเท่ากับจังหวะการเต้นของหัวใจสิ่งที่น่าคิดคือมนุษย์เราทุ่มเทเงินทองอำนาจและชื่อเสียงมากมายไปเพื่อพยายามต่อรองกับเงาชิ้นนี้เรารักษาร่างกายด้วยวิทยาการที่ดีที่สุดซื้อประกันภัยที่คุ้มครองมูลค่าสูงลิบหรือสร้างอนุสาวรีย์เพื่อฝากชื่อไว้หลังความตายแต่ไม่ว่าจะใช้โลกียทรัพย์หรือความยิ่งใหญ่ระดับใดมาปูทางเรากลับพบความจริงว่าไม่มีใครสามารถเซ็นสัญญาต่อรองหรือเอาชนะกระแสของมัจจุมารได้เลยแม้แต่คนเดียวแรงดึงสองฝั่งที่สร้างความขัดแย้งลึกซึ้งภายในใจของผู้คนอยู่เสมอคือฝั่งหนึ่งเราปรารถนาที่จะมีชีวิตที่มั่นคงถาวรอยากให้สิ่งที่เรามีปลอดภัยและพึงใจตั้งอยู่กับเราตลอดไปใจอีกฝั่งหนึ่งสติปัญญาภายในกลับรับรู้กฎเกณฑ์ของอนิจจังอยู่เต็มอกว่าความสลายตัวกำลังคืบคลานเข้ามาความกลัวต่อความตายและความดับสูญนี้เองเป็นเชื้อไฟอันมหาศาลที่มัจจุมารใช้ควบคุมสัตว์โลกมันทำให้เราต้องเร่งรีบไขว่คว้าอย่างลนรานทำให้เราต้องสะสมวัตถุสิ่งของเกินความจำเป็นและทำให้เรายอมสยบต่อกิเลสมารหรือเทวปุตตมารเพียงเพื่อจะได้เสพรับความสุขชั่วคราวมาบดบังสายตาไม่ให้มองเห็นเงาดำที่กำลังเอื้อมมือเข้ามาใกล้ทีละน้อยในมิติของการฝึกฝนตนเองตามหลักสติปัฏฐานโดยเฉพาะในส่วนของกายานุปัสสนาสติปัฏฐานที่ว่าด้วยการพิจารณาร่างกายหัวใจสำคัญไม่ใช่การพยายามทำใจให้เศร้าหมองหรือหดหู่ต่อความตายเพราะความหดหู่เพียงเป็นปฏิกิริยาฝ่ายโทสะที่ปฏิเสธความจริงแต่เป็นการพัฒนาสติและปัญญาขึ้นมาเพื่อเผชิญหน้าและยอมรับธรรมชาติข้อนี้ด้วยความโปร่งเบาการเรียนรู้ธรรมะไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อไปยกเลิกความแปรปรวนทางกายภาพหรือสั่งไม่ให้ร่างกายสิ้นอายุไขแต่อยู่ที่การปรับมุมมองภายในใจ
พื่อมองเห็นความจริงของกายและใจตามที่มันเป็นเมื่อใดที่กระแสแห่งการระลึกรู้เท่าทันทำงานยามที่ความกลัวต่อความสูญเสียผุดขึ้นมาทักทายในใจแทนที่เราจะวิ่งหนีด้วยความตระหนกลองเปลี่ยนมาเป็นผู้เฝ้าสังเกตการที่อ่อนโยนมองเห็นความกลัวเพียงเป็นกระแสความรู้สึกชั่วคราวที่ผุดขึ้นในเวทนาสังเกตเห็นร่างกายที่กำลังหายใจอยู่เป็นเพียงกลุ่มก้อนของธาตุตามธรรมชาติที่กำลังเดินทางไปสู่จุดสลายตัวจังหวะที่ใจสามารถสลัดความถือมั่นสังเกตเห็นสัจจะข้อนี้โดยไม่เข้าไปจับจองว่าเป็นตัวฉันที่กำลังจะตายจังหวะนั้นเองที่อำนาจการกดขี่ของมัจจุมานจะเริ่มสูญเสียพลังงานลงความตายในมุมมองของธรรมชาติจึงอาจไม่ได้ทำหน้าที่เป็นผู้ทำลายล้างที่น่ากลัวแต่อาจทำหน้าที่เป็นครูผู้ซื่อสัตย์ที่สุดที่คอยเดินเข้ามาเตือนให้เรากลับมาอยู่กับวินาทีปัจจุบันอย่างมีความหมายไม่ปล่อยให้วันเวลาผ่านไปกับการคิดวนเวียนขัดเคืองหรือจมดิ่งอยู่ในคุกแห่งความไม่รู้เท่าทันไม่มีความจำเป็นต้องบังคับตัวเองให้ยอมรับความตายได้ในพริบตาของวันนี้ชีวิตในแต่ละวันยังคงก้าวเดินไปพร้อมกับความหวังและการดูแลรักษากายตามหน้าที่แต่อยู่ที่การอนุญาตให้ตัวเองเป็นผู้ร่วมเดินทางที่คอยเฝ้ามองความจริงข้อนี้ด้วยสายตาที่เปิดกว้างและพร้อมเรียนรู้บางทีการเริ่มต้นมองเห็นเงาที่ติดตามมาตั้งแต่วันเกิดอย่างเป็นมิตรอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ใจที่เคยหม่นหมองค่อยๆ คลายตัวออกจากความกลัวอันหนาหนักและเปิดพื้นที่ให้ความเข้าใจอันสงบเย็นได้สว่างขึ้นมาเองในสภาวะปัจจุบันอย่างเป็นธรรมชาติเวลาที่เราได้ยินเรื่องราวความสูญเสียไม่ว่าจะจากข่าวสารประจำวันหรือจากคำบอกเล่าของคนรอบข้างจิตใจของเรามักจะสร้างกลไกป้องกันตัวเองขึ้นมาอย่างรวดเร็วเราอาจจะรู้สึกสลดใจชั่วครู่แผ่เมตตาให้ตามความเคยชินหรือนึกทบทวนถึงความไม่แน่นอนของชีวิตอยู่แวบหนึ่งแต่หลังจากนั้นไม่นานระบบความคิดจะรีบหันเหกลับมาสู่ตรรกะเดิมๆที่ว่าเรื่องร้ายๆแบบนั้นคงยังไม่เกิดขึ้นกับเราในเร็วๆนี้หรอกเราใช้ชีวิตอยู่บนสมมติฐานที่เชื่อว่าเรายังมีเวลาเหลือเฟือมีวันพรุ่งนี้คอยรองรับแผนการอยู่เสมอและมองว่าความแตกดับเป็นเพียงสถานการณ์ทางสถิติที่เกิดกับคนอื่นแต่ถ้าหากลองขยับสายตาเข้ามามองดูความจริงที่กำลังดำเนินอยู่ในเนื้อตัวร่างกายเวลานี้อย่างซื่อตรงที่สุดโดยไม่มีม่านหมอกของการผัดผ่อนมาบดบังเราอาจจะเริ่มมองเห็นความจริงอีกด้านหนึ่งที่ชวนให้ตระหนักลึกซึ้งร่างกายที่กำลังนั่งอยู่นี้ลมหายใจที่กำลังเข้าและออกอยู่ตอนนี้ไม่ได้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าเพื่อสะสมวันเวลาแต่ในทุกๆขณะจิตที่เกิดดับมันคือการยักย้ายถ่ายเทและคลืบคลานเข้าสู่จุดสลายตัวอยู่ตลอดเวลาความแปรปรวนนี้เกิดขึ้นเงียบเชียบและเที่ยงตรงจนทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมาว่าในเมื่อไม่มีใครสามารถติดสินบนหรือวิ่งหนีไปจากเงื่อนไขของมัจจุมานได้เลยแล้วสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงประกาศว่าพระองค์ทรงได้รับชัยชนะเหนือมารในคืนวันตรัสรู้นั้นแท้จริงแล้วพระองค์ทรงเอาชนะอะไรกันแน่ชัยชนะของพระองค์ไม่ใช่การทำลายล้างความตายทางกายภาพให้หมดสิ้นไปจากโลกและไม่ใช่การทำให้ขันธ์ห้ากลายเป็นสิ่งอมตะนิรันดร์กาลร่างกายของพระองค์ยังมีความทรุดโทรมมีความเจ็บไข้ได้ป่วยและมีความดับสลายไปในท้ายที่สุดตามกฎเกณฑ์ของโลกแต่สิ่งที่พระองค์ทรงเอาชนะได้อย่างเด็ดขาดคือความกลัวต่อความตายและความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวงที่ทำให้ความตายดูน่ากลัวต่างหากลองสังเกตอาการภายในใจยามที่ความตระหนกตกใจผุดขึ้นมาเมื่อนึกถึงความสูญเสียดูสิสิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์เจียนตายในวินาทีนั้นไม่ใช่ตัวเหตุการณ์ทางกายภาพที่ยังมาไม่ถึงแต่เป็นปฏิกิริยาของจิตที่เข้าไปยึดจับขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเราของเราอย่างเหนียวแน่นเมื่อใจเกิดความยึดถือว่าร่างกายนี้คือฉันความคิดนี้คือฉันอภิสังขารมารก็จะเริ่มสับสวิตช์ปรุงแต่งภาพจำลองของความดับสูญให้กลายเป็นการล่มสลายของโลกทั้งใบยิ่งใจปรุงแต่งความกลัวก็ยิ่งทวีความรุนแรงจนเรายอมก้มหัวตกเป็นทาสของความทะยานอยากวิ่งวุ่นไขว่คว้าหาสิ่งต่างๆมาถมทับบดบังความจริงเอาไว้แต่ทันทีที่กระแสแห่งสติปัฏฐานทำหน้าที่ได้อย่างเท่าทันมองเห็นกลไกที่ขบเหลี่ยมกันอยู่ภายในวงจรที่ดูหนาหนักจะเริ่มแปรเปลี่ยนไปเมื่อจิตใจได้รับการฝึกฝนให้คอยเฝ้ามองความแปรปรวนของกายและใจอยู่เนืองๆสังเกตเห็นเวทนา
หรือความรู้สึกกลัวผุดขึ้นมาแล้วก็จางหายไปสังเกตเห็นสัญญาหรือความจำได้หมายรู้ในอดีตผ่านมาแล้วก็ผ่านไปโดยที่ใจทำหน้าที่เป็นเพียงผู้ส่องสว่างดูสภาวะธรรมเหล่านั้นด้วยความอ่อนโยนไม่กระโจนลงไปร่วมวงจับจองประทับตราเป็นเจ้าของจังหวะที่ความยึดมั่นถือมั่นคลายตัวออกความตายจะถูกลดสถานะจากหายนะอันยิ่งใหญ่ล้นฟ้าลงมาเป็นเพียงแค่เหตุการณ์ธรรมดาเหตุการณ์หนึ่งเท่านั้นมันเป็นเพียงการสิ้นสุดของกระแสการปรุงแต่งชุดเก่าเพื่อเปลี่ยนผ่านไปสู่สิ่งอื่นตามเหตุปัจจัยโดยไม่มีตัวฉันคนไหนต้องแตกดับหรือจบลงอีกต่อไปเพราะในความจริงแท้ไม่มีตัวฉันให้ต้องสูญเสียตั้งแต่แรกแล้วแรงดึงสองฝั่งที่สร้างความอึดอัดลึกๆในใจมนุษย์อยู่เสมอคือฝั่งหนึ่งเราอยากมีความสงบเบาสบายไม่อยากหวาดหวั่นพรั่นพรึงต่อความผันผวนของชีวิตอีกฝั่งหนึ่งเรารู้สึกหวาดกลัวเหลือเกินที่จะปล่อยมือจากภาพลวงตาของความมีตัวตนเรากลัวว่าถ้าเราไม่โกรธไม่แค้นไม่ทะยานอยากหรือไม่กระวนกระวายใจเพื่อปกป้องความเป็นเราชีวิตนี้จะหมดสนุกและไร้รสชาติความรู้สึกพึงใจในการแบกรับความทุกข์เพื่อแลกกับการได้รู้สึกว่ามีตัวเราอยู่ตรงนี้คือเงื่อนปมละเอียดยิบที่เหนี่ยวรั้งสัตว์โลกไว้ให้ออกจากกระแสวัฏสงสารไม่ได้สักทีในการร่วมเดินทางเพื่อตรวจสอบกลไกใจในพื้นที่แห่งนี้หัวใจสำคัญจึงไม่ใช่การพยายามใช้เจตนาอันรุนแรงเพื่อไปสะกดอารมณ์หรือบังคับตัวเองให้เลิกกลัวความตายในทันทีทันใดเพราะปฏิกิริยาที่รุนแรงเหล่านั้นมักแฝงตัวมาจากความชังซึ่งก็คือหน้าตาของโทสะในอีกรูปแบบหนึ่งแต่กลับอยู่ที่การอนุญาตให้ตัวเองได้เฝ้าสังเกตและเรียนรู้ความจริงทีละขณะสังเกตเห็นความไม่คงที่ของจิตใจสังเกตเห็นแรงดึงที่คอยผลักให้ใจวิ่งหนีความจริงและมองเห็นสัจจะตามหลักไตรลักษณ์ว่าทุกสภาวะที่เกิดขึ้นล้วนผ่านมาเพื่อผ่านไปทันทีที่สติระลึกรู้เท่าทันในปัจจุบันขณะที่ใจกำลังจะก้าวไปยึดจับความกลัวมาเป็นตัวตนจังหวะที่เห็นความตายและความแปรปรวนเป็นเพียงกระแสสภาวะธรรมธรรมชาติที่ดำเนินไปตามเหตุปัจจัยพลังงานที่เคยบีบคั้นคุกคามใจจะเริ่มสูญเสียอำนาจลงอย่างเป็นธรรมดาชัยชนะที่แท้จริงจึงไม่ได้เกิดจากการลุกขึ้นไปเค้นฆ่าหรือทำลายล้างสิ่งใดภายนอกแต่เกิดจากการหันกลับมาวางอาวุธลงต่อหน้าความจริงในใจของตนเองชีวิตในวันพรุ่งนี้ยังคงดำเนินไปตามปกติธรรมดามีงานที่ต้องรับผิดชอบมีความสัมพันธ์ที่ต้องดูแลรักษาและมีความเป็นมนุษย์ที่ต้องเผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลงในทุกย่างก้าวแต่อยู่ที่เป็นผู้ร่วมเดินทางที่ก้าวเดินไปด้วยความโปร่งเบาและซื่อตรงสังเกตเห็นสภาวะของใจที่คอยขยับเขยื้อนทีละน้อยบางทีการเริ่มต้นมองเห็นว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ความตายแต่คือความไม่รู้เท่าทันที่ตรึงเราไว้กับความกลัวต่างหากอาจเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้ตะกอนความหม่นหมองในใจค่อยๆตกตะกอนลงเพื่อเปิดพื้นที่ให้ความสงบเย็นได้สว่างขึ้นมาเองในความเงียบสงบภายในสภาวะปัจจุบันเคยมีความรู้สึกทำนองนี้เกิดขึ้นในใจบ้างไหมยามที่เรามองย้อนกลับไปดูเส้นทางชีวิตที่ผ่านมาแล้วพบว่าบาดแผลความอึดอัดคับข้องใจและลูปความทุกข์ที่เกิดขึ้นในแต่ละช่วงเวลามักจะมีหน้าตาและกลไกที่ขบเหลี่ยมกันอย่างน่าประหลาดใจในวัยเยาว์เราอาจจะทนทุกข์เพราะความทะยานอยากในสิ่งของนอกกายพอเติบโตขึ้นความทุกข์แปรสภาพมาเป็นการแบกรับภาพลักษณ์และตัวตนอย่างนานนักพอนานวันเข้าเรากลับพบตัวเองกำลังนั่งคิดวนเวียนอยู่กับความแค้นเคืองในอดีตหรือไม่ก็กำลังจมดิ่งอยู่กับคุกทองคำของความสุขสบายที่ทำให้เราไม่อยากขับเคลื่อนไปไหนจนกระทั่งในท้ายที่สุดความกลัวต่อความร่วงโรยและความแตกดับก็คืบคลานเข้ามาทวงคืนทุกสิ่งไปเรามักมองเห็นสภาวะเหล่านี้แยกขาดจากกันเป็นปัญหารายวันที่มีเหตุปัจจัยแตกต่างกันไปตามสถานการณ์และทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อแก้ไขเงื่อนปมทีละจุดโดยหวังว่าหากจัดการปัญหานี้เสร็จใจของเราจะได้รับความโปร่งเบาเป็นรางวัลแต่ในสัจจะของธรรมะแรงดึงลึกลับที่คอยตรึงจิตวิญญาณไม่ให้ก้าวข้ามกระแสความทุกข์ไม่ได้ทำงานโดยโดดเดี่ยวแต่อาจเป็นระบบวิศวกรรมอันเที่ยงตรงและละเอียดยิบที่ถักทอส่วนประกอบทั้งหมดเข้าด้วยกันอย่างเป็นเครือข่ายในวินาทีนี้หากเราลองถอยออกมามองภาพรวมพร้อมกันเราอาจจะเริ่มมองเห็นโครงสร้างที่แท้จริงของอาณาจักรที่ครอบงำสัตว์โลกมาโดยตลอดนั่นคือวงจรของมารทั้ง5คำว่ามาร
ในมิติของการพิจารณาสภาวธรรมปัจจุบันไม่ใช่สิ่งลี้ลับภายนอกที่คอยกลั่นแกล้งแต่อย่างที่ระบุไว้ในคัมภีร์ดั้งเดิมสิ่งเหล่านี้ทำงานสอดประสานกันเป็นฟันเฟืองขนาดใหญ่ลองเฝ้าสังเกตดูทิศทางของการขบเหลี่ยมกันอย่างเงียบๆดูสิเริ่มต้นจากกิเลสมารอันเป็นแรงขับเคลื่อนพื้นฐานของความอยากความโลภหรือความขัดเคืองใจเมื่อใจเกิดความทะยานอยากขึ้นมาหนึ่งครั้งมันจะทำหน้าที่ส่งต่อพลังงานและกดดันให้อภิสังขารมารหรือวิศวกรแห่งการปรุงแต่งเริ่มต้นทำหน้าที่วาดแบบแปลนและสร้างโลกจำลองภายในใจขึ้นมาทันทีความคิดวนเวียนเหล่านั้นจะคอยหล่อหลอมและตอกย้ำให้ขันธมารหรือกลุ่มก้อนของร่างกายและจิตใจกลายสภาพเป็นคุกมืดที่ประทับตราว่ามีตัวฉันที่กำลังเสพรับความทุกข์หนาหนักอยู่จริงๆในขณะเดียวกันผู้ปกครองแดนกามอย่างเทวปุตรมารก็จะคอยทำหน้าที่หยิบยื่นเหยื่อล่อในรูปของความสำเร็จความสุขสบายชั่วคราวหรือพื้นที่ปลอดภัยขั้นโลกีมาชะลอความเร็วและปลอบประโลมให้ใจของเราเกิดความนิ่งนอนใจจนหลงลืมที่จะมองเห็นเงาดำของมัจจุมารที่กำลังติดตามมาทวงคืนทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่วันแรกที่เกิดเมื่อสิ่งต่างๆแตกสลายไปตามกฎของอนิจจังใจที่ขาดความรู้เท่าทันก็จะเกิดความตระหนกตกใจเกิดความกลัวความสูญเสียและหันกลับไปวิ่งหาความทะยานอยากชุดใหม่เพื่อบดบังความจริงวงจรทั้งหมดจึงหมุนกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งเกิดดับสลับสับเปลี่ยนร่างไปตามจังหวะของตัณหาและอุปาทานเป็นลูปที่ไร้จุดจบแรงดึงสองฝั่งที่สร้างความขัดแย้งลึกๆในใจของผู้ภาคเพียรเสมอคือฝั่งหนึ่งเราต้องการอิสรภาพที่แท้จริงอยากให้วงจรแห่งความบีบคั้นนี้สิ้นสุดลงเสียทีแต่อีกฝั่งเราก็ยังหลงไหลในกลไกของมันเรายังอยากเล่นเป็นตัวละครในภาพยนตร์ที่ปรุงแต่งขึ้นยังพึงใจที่จะเสพรับเหยื่อล่อละมุนละไมในแดนกามและยังหวาดกลัวอย่างยวดยิ่งที่จะปล่อยมือจากความรู้สึกว่ามีตัวตนความคุ้นชินในการปล่อยให้ใจไหลไปตามแรงดึงนี้เองคือข้อต่อสำคัญที่ทำให้อาณาจักรของมารยังคงทรงอิทธิพลเหนือกระแสชีวิตมาอย่างยาวนานในมิติของการฝึกฝนตนเองตามหลักสติปัฏฐานหัวใจสำคัญของการก้าวข้ามระบบวิศวกรรมอันละเอียดยิบนี้จึงไม่ใช่การลุกขึ้นไปต่อสู้เค้นฆ่าหรือพยายามใช้เจตนาอันรุนแรงเพื่อไปทำลายฟันเฟืองตัวใดตัวหนึ่งเพราะปฏิกิริยาที่แร้นแค้นเหล่านั้นมักจะเป็นเพียงหน้าตาของโทสะในอีกรูปแบบหนึ่งแต่ความจริงแท้กลับอยู่ที่กระบวนการพิจารณาตามที่พระพุทธองค์ทรงกระทำให้เห็นเป็นแบบอย่างสิ่งที่พระองค์ทรงทำในคืนวันตรัสรู้ไม่ใช่การวิ่งหนีมารไม่ใช่การยกเลิกธรรมชาติของโลกแต่คือการที่พระองค์ทรงรู้ทันมารทั้งหมดตามความเป็นจริงยามที่ใจได้รับการฝึกฝนให้คอยเฝ้าสังเกตสภาวะในปัจจุบันอย่างอ่อนโยนและซื่อตรงเมื่อความอยากผุดขึ้นก็มองเห็นว่าเป็นเพียงกระแสพลังงานชั่วคราวเมื่อมีความคิดวนเวียนก่อตัวก็ระลึกรู้เท่าทันโดยไม่กระโจนลงไปร่วมวงปรุงแต่งต่อจังหวะในการรู้เท่าทันตรงนั้นเองจะทำให้ข้อต่อและฟันเฟืองที่เคยขบกันอย่างแน่นหนาเริ่มสูญเสียอำนาจในการควบคุมจิตใจลงทีละน้อยๆไม่มีความจำเป็นต้องรีบร้อนที่จะจัดการกับวงจรทั้งหมดให้ขาดสะบั้นในวันนี้การเรียนรู้ร่วมกันในพื้นที่แห่งนี้ไม่ได้มุ่งหวังความสมบูรณ์แบบที่ไร้ซึ่งอารมณ์ในพริบตาแต่อยู่ที่การอนุญาตให้ตัวเองได้เป็นผู้ร่วมเดินทางที่คอยเฝ้ามองและถอดรหัสกลไกในใจทีละขณะบางทีการเริ่มต้นมองเห็นว่าระบบคุกอันแน่นหนาทั้งหมดถูกกลับเคลื่อนด้วยความไม่รู้เท่าทันของเราเองอาจเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่ทำให้ตะกอนความหม่นหมองค่อยๆ คลายตัวออกเพื่อเปิดพื้นที่ให้ความโปร่งเบาได้สว่างขึ้นมาเองอย่างเป็นธรรมชาติในความสงบเงียบเวลาที่เราได้ยินคำว่าการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าจิตใจของเรามักจะเชื่อมโยงไปถึงภาพของความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ล้นฟ้าภาพของบุคคลผู้ก้าวข้ามขีดจำกัดของมนุษย์ธรรมดาไปสู่สภาวะอันบริสุทธิ์ผุดผ่องไร้ทิฏฐิและลึกๆเราอาจจะแอบรู้สึกว่านั่นเป็นเรื่องราวของมหาบุรุษผู้มีบุญญาธิการอันห่างไกลจากวิถีชีวิตประจำวันของเราเหลือเกินเราคิดว่าการจะชนะมารหรือก้าวข้ามลูปความทุกข์ซ้ำๆในชีวิตได้นั้นจำเป็นต้องอาศัยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ต้องรอให้มีสภาวะจิตที่พิเศษพิสดารหรือต้องใช้ความพยายามอย่างมหาศาลในการออกแรงทุบทำลายสิ่งขัดขวางภายนอกให้ราบคาบ
แต่หากลองถอยกลับมาเฝ้าสังเกตความจริงในใจเวลานี้อย่างละมุนละไมสังเกตดูร่องรอยของพายุอารมณ์ที่เคยพัดผ่านเข้ามาในกระแสชีวิตไม่ว่าจะเป็นความโกรธแค้นในวันวานความวิตกกังวลในวันพรุ่งนี้หรือความอยากครอบครองที่บีบคั้นให้เราต้องออกวิ่งความน่าสนใจคือในจังหวะที่พายุเหล่านั้นสงบลงมันไม่ได้จางหายไปเพราะเราลุกขึ้นไปใช้กำลังต่อสู้กับมันและไม่ได้ดับลงเพราะเราพยายามสวดอ้อนวอนขอความเมตตาจากใครแต่หลายครั้งมันยอมคลายตัวออกไปเพียงเพราะมีวินาทีสั้นๆที่ใจของเรามองเห็นมันตามความเป็นจริงชัยชนะที่แท้จริงในทางธรรมจึงไม่ได้ตั้งอยู่บนฐานคิดของการทำลายล้างแต่อยู่ที่กระบวนการพลิกมุมมองจากผู้ถูกกักขังไปสู่ผู้ที่รู้เท่าทันผู้บงการในเงามืดพระพุทธองค์ทรงชนะมารโดยกลไกที่เรียบง่ายแต่แหลมคมที่สุดคือพระองค์ไม่ได้ทรงฆ่ามารไม่ได้ทรงทำลายโครงสร้างทางกายภาพของโลกและไม่ได้ทรงวิ่งหนีสภาวะธรรมใดๆออกไปจากระบบของธรรมชาติเลยสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำใต้ต้นโพในค่ำคืนนั้นคือการประทับนั่งอย่างมั่นคงแล้วใช้สายตาแห่งปัญญาเฝ้ามองดูเล่ห์เหลี่ยมการทำงานของมารทั้ง5ที่ขบเหลี่ยมกันอยู่เนืองๆจนทรงรู้ทันกลไกทั้งหมดอย่างแจ่มแจ้งทะลุปลุกโปร่งลองพิจารณาดูการถอดรหัสอาณาจักรของมารทีละชั้นอย่างตรงไปตรงมาสิพระองค์ทรงรู้เท่าทันว่ากิเลสมารที่แท้จริงคือความทะยานอยากที่ไม่มีวันอิ่มเต็มมันทำหน้าที่คล้ายโซ่ตรวนที่คอยล่ามจิตใจให้วิ่งหาเศษเหยื่อล่ออยู่ตลอดเวลาทรงรู้เท่าทันว่าขันธมารหรือกลุ่มก้อนของร่างกายและจิตใจนี้เป็นเพียงธรรมชาติที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปตามปัจจัยมันจะกลายสภาพเป็นคุกมืดทันทีเมื่อใจของเราเกิดความหลงลืมสติแล้วกระโดดเข้าไปประทับตาหยิบฉวยว่าเป็นตัวเราของเราทรงรู้เท่าทันว่าอภิสังขารมารคือวิศวกรผู้เชี่ยวชาญที่คอยทำงานเงียบเชียบหลังม่านคอยตัดต่อและปรุงแต่งโลกจำลองภายในใจเพื่อลวงให้เราตกตีกับเงาที่สร้างขึ้นเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าทรงรู้เท่าทันว่าเทวปุตตมารคือผู้ปกครองที่ละมุนละไมที่สุดในแดนกามคอยส่งความสุขสบายและความพึงใจขั้นโลกีมาปรนเปรอเพื่อให้เรานิ่งนอนใจและละทิ้งการเติบโตภายในและทรงรู้เท่าทันว่ามัจจุมารหรือความตายเป็นเพียงปรากฏการณ์ธรรมชาติข้อหนึ่งที่ทุกคนต้องเผชิญหน้าอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงแรงดึงสองฝั่งที่มักสร้างความอึดอัดลึกๆในใจเราอยู่เสมอคือฝั่งหนึ่งเราปรารถนาที่จะพบความสงบเย็นอยากสลัดความบีบคั้นของลูปความทุกข์นี้ออกไปเสียทีแต่อีกฝั่งเรารู้สึกหวาดกลัวอย่างยวดยิ่งที่จะต้องละทิ้งวิธีคิดวิธีจำเดิมไปเรากลัวว่าถ้าเราไม่โกรธตอบเมื่อถูกทำร้ายถ้าเราไม่กระวนกระวายใจเมื่อเผชิญความไม่แน่นอนหรือถ้าเรายอมปล่อยมือจากภาพลวงตาของความมีตัวตนเราจะกลายเป็นผู้พ่ายแพ้ในโลกใบนี้ความกลัวที่จะสูญเสียสิทธิ์ในการควบคุมและปกป้องความเป็นเรานี่เองคือปมเชือกละเอียดยิบที่เหนี่ยวรั้งให้เรายอมเดินกลับเข้าไปนั่งในกรงขังห้องเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าทั้งที่ประตูคุกก็เปิดกว้างอยู่ตลอดเวลาในวิถีของการฝึกหัดตนตามหลักสติปัฏฐานโดยเฉพาะในส่วนของจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานหัวใจสำคัญจึงไม่ใช่การพยายามออกคำสั่งบังคับใจไม่ให้เกิดความโลภความโกรธหรือความหลงเพราะคำสั่งที่รุนแรงเหล่านั้นมักจะแฝงตัวมาจากความชังซึ่งก็คือหน้าตาของโทสะในอีกรูปแบบหนึ่งแต่ความจริงแท้กลับอยู่ที่การพัฒนาเจตนาหรือความระลึกรู้ชนิดใหม่ขึ้นเป็นความเท่าทันที่พร้อมจะนั่งจ้องตากับความจริงตรงหน้าอย่างอ่อนโยนเมื่อใดที่กระแสแห่งสติทำหน้าที่ระลึกรู้เท่าทันในเศษเสี้ยววินาทีที่กระบวนการปรุงแต่งเริ่มก่อตัวยามที่ความอยากผุดขึ้นมาแล้วเราไม่ช่วยสับสวิตช์ขยายความต่อยามที่ความกลัวสูญเสียปรากฏขึ้นมาแล้วเราเป็นเพียงผู้ดูที่เฝ้ามองมันเกิดและดับไปโดยไม่เข้าไปร่วมวงจับจองประทับตราว่าเป็นเจ้าของจังหวะแห่งการรู้เท่าทันตรงนั้นเองจะทำให้กลไกและฟันเฟืองที่เคยขบประสานกันอย่างแน่นหนาจนดูทรงอิทธิพลเริ่มสูญเสียพลังงานในการบีบคั้นจิตใจลงทีละน้อยจิตใจจะไม่หลงทิศทางไปตามทางที่มารวาดแบบแปลนไว้ให้อีกต่อไปไม่มีความจำเป็นต้องรีบร้อนที่จะกลายเป็นผู้ชนะพายุใหญ่ในพริบตาของวันนี้ชีวิตในแต่ละวันยังคงดำเนินไปพร้อมกับบททดสอบและการกระทบกระทั่งจากโลกภายนอกตามธรรมชาติแต่อยู่ที่การอนุญาตให้ตัวเองได้เป็นผู้ร่วมเดินทางที่ก้าวเดินด้วยสายตาที่พร้อมเรียนรู้และเฝ้าสังเกตความไหวติงของใจตนเองทีละขณะบางทีการเริ่มต้นยอมรับว่าชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ไม่ได้เกิดจากการลุกขึ้นไปเค้นฆ่าหรือเปลี่ยนแปลงสิ่งใดภายนอกแต่เกิดจากการหันกลับมารู้เท่าทันและวางความยึดมั่นถือมั่นลงต่อหน้าความจริงในใจตนอาจเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้ตะกอนความหม่นหมองค่อยๆตกตะกอนลงเพื่อเปิดพื้นที่ให้ความโปร่งเบาได้สว่างขึ้นมาเองอย่างเป็นธรรมชาติในความสงบเงียบสภาวะปัจจุบันเคยรู้สึกเรากับว่าตัวเองกำลังนั่งดูละครเวทีเรื่องเดิมซ้ำๆบ้างไหมยามที่ม่านเปิดออกตัวละครเอกเดินออกมาเผชิญหน้ากับอุปสรรคเดิมๆเพลียงพล้ำไปกับกลอุบายหน้าตาคล้ายคลึงกับหนก่อนแล้วก็ต้องลงเอยด้วยความโศกเศร้าระทมทุกข์เหมือนเดิมไม่ผิดเพี้ยนในจังหวะที่ตัวละครนั้นกำลังร่ำไห้ในฐานะที่นั่งอยู่ตรงเก้าอี้ผู้ชมละครเราอาจจะรู้สึกอึดอัดขัดใจลึกๆนึกอยากจะตะโกนบอกตัวละครบนเวทีเหลือเกินว่านั่นมันกลลวงอย่าเดินไปทางนั้นแต่ในวิถีชีวิตจริงยามที่ต้องเผชิญหน้ากับพายุอารมณ์ที่พัดกระหน่ำเข้ามาในใจตนเรากลับพบความจริงอันน่าสลดใจว่าตัวเราเองที่เป็นผู้กระโจนลงไปเล่นบทบาทอันน่าเวทนานั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยที่ความรู้ความเข้าใจจากตำรับตำราทั้งหมดไม่อาจช่วยฉุดรั้งใจให้หยุดวิ่งได้เลยทีเดียวความน่าพิศวงตรงนี้ชี้ชวนให้เห็นข้อเท็จจริงประการหนึ่งว่าการระลึกรู้หลักย่อยในทางธรรมหรือการจดจำชื่อมารทั้ง5ตัวได้แม่นยำไม่ได้เป็นเครื่องรับประกันว่าจิตใจจะรอดพ้นจากกระแสการครอบงำตราบใดที่สติปัญญาภายในยังมองเห็นสภาวธรรมเหล่านั้นแยกขาดจากการเป็นเพียงชิ้นส่วนกระจัดกระจายมารก็ยังคงซ่อนตัวทำงานต่อไปได้อย่างง่ายดายในความไม่รู้เท่าทันชัยชนะอันถาวรที่แท้จริงจึงไม่ได้เกิดจากการที่สภาวะบางอย่างสูญหายไปจากโลกแต่อยู่ที่วินาทีที่กระแสแห่งสติปัฏฐานดำเนินไปถึงจุดที่สว่างไสวมองเห็นความเชื่อมโยงสอดประสานกันทั้งหมดมารก็สิ้นอำนาจเมื่อใดที่สติและความเท่าทันทำงานอย่างต่อเนื่องลึกซึ้งความจริงแท้จะเปิดเผยให้เห็นว่ามารทั้ง5ไม่ได้สลับสับเปลี่ยนกันมาทักทายตามความบังเกินและไม่ได้จืดจางหายไปไหนสิ่งเหล่านี้ยังคงทำหน้าที่ตามธรรมชาติอยู่เหมือนเดิมทุกประการกิเลสมารยังคงคอยผุดความทะยานอยากขึ้นมาตามเหตุปัจจัยขันธมารยังคงแปรปรวนและแสดงความคร่ำคร่าให้เห็นเด่นชัดอภิสังขารมารยังคงวาดพิมพ์เขียวเตรียมปรุงแต่งเทวปุตตมารยังคงหยิบยื่นความสะดวกสบายล่อใจและมัจจุมารก็ยังคงคืบคลานเข้ามาใกล้ในทุกลมหายใจแต่สำหรับจิตใจที่แปรสภาพมาเป็นผู้ดูผู้อยู่กับสภาวะปัจจุบันอย่างอ่อนโยนความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือสภาวะธรรมเหล่านั้นไม่อาจครอบงำหรือบีบคั้นจิตใจให้หลงทิศทางได้เหมือนเดิมอีกต่อไปลองจินตนาการถึงวินาทีที่เราเดินเข้าไปเบื้องหลังฉากของละครเวทีมองเห็นสายเชือกที่ระโยงระยางมองเห็นผู้กำกับที่กำลังยืนสั่งการอยู่ในเงามืดและมองเห็นว่าอสุรกายตัวร้ายที่เคยทำให้เราหวาดกลัวจนใจสั่นแท้ที่จริงแล้วเป็นเพียงเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งที่สวมหน้ากากกระดาษทาสีฉูดฉาดทันทีที่สายตาได้ประจักษ์แจ้งในกลไกหลังฉากทั้งหมดท่าทีของใจจะแปรเปลี่ยนไปในพริบตาละครเวทียังคงแสดงต่อไปเสียงดนตรียังคงเร่งเร้าและหน้ากากก็ยังดูน่ากลัวแต่อานุภาพในการทำให้เราตกใจกลัวหรือหลงไหลคลั่งไคล้จะอันตรธานหายไปอย่างสิ้นเชิงในพริบตาความทุกข์หนาหนักที่เคยแบกไว้จะถูกลดระดับลงมาเป็นเพียงภาพลวงตาธรรมชาติชิ้นหนึ่งผ่านมาเพื่อผ่านไปแรงดึงสองฝั่งที่มักสร้างความย้อนแย้งและบีบคั้นใจของผู้ภาคเพียรอยู่เนืองๆคือฝั่งหนึ่งเราปรารถนาที่จะพบความสงบเย็นอันเป็นอิสระไม่อยากตกเป็นทาสของความแปรปรวนทั้งปวงแต่อีกฝั่งหนึ่งเรากลับยังหวาดกลัวการสลายตัวของภาพลวงตาเรากลัวว่าถ้าเรามองเห็นกลไกทั้งหมดจนแจ่มแจ้งแล้วชีวิตจะกลายเป็นความว่างเปล่าที่ไร้สีสันไร้รสชาติและไร้เรื่องราวให้คอยขบคิดแย่งชิงความรู้สึกหวงแหนในความไม่รู้เท่าทันนี้เองคือเงินงำละเอียดยิบที่ทำให้สัตว์โลกยอมเดินตามแรงกระซิบในเงามืดมาตลอดชีวิตในมิติของการฝึกหัดตนตามแนวทางจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานหัวใจสำคัญจึงไม่ใช่การพยายามไปเร่งรัดผลทางธรรมหรือบังคับจิตใจให้ละวางความยึดมั่นถือมั่นด้วยเจตนาที่แรงกล้าเพราะการออกคำสั่งที่รุนแรงเหล่านั้นมักแฝงตัวมาจากความชังอันเป็นหน้าตาของโทสะแต่กลับอยู่ที่การอนุญาตให้ตัวเองได้เฝ้าสังเกตและเรียนรู้ความจริงทีละขณะสังเกตเห็นอาการที่ใจกำลังจะก้าวเท้าลงไปร่วมวงพึงแต่งสังเกตเห็นความกลัวที่ผุดขึ้นมาทักทายแล้วปล่อยให้ปัญญาภายในได้ทำหน้าที่คลี่คลายเงื่อนปมเหล่านั้นไปตามธรรมชาติ
ทันทีที่สติระลึกรู้เท่าทันสภาวะในเศษเสี้ยววินาทีปัจจุบันจังหวะที่ใจมองเห็นมารเป็นเพียงสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นเพราะมีเหตุปัจจัยและต้องเสื่อมสลายไปตามหลักไตรลักษณ์ความเป็นตัวเราที่จะเข้าไปรับช่วงต่อแบกรับความทุกข์จะเริ่มจางคลายลงอำนาจครอบงำที่เคยยิ่งใหญ่ล้นฟ้าจะแปรสภาพเป็นเพียงควันไฟที่ไร้ความหนาแน่นในความสงบสงัดภายในไม่มีความจำเป็นต้องตำหนิตัวเองเมื่อพบว่าในบางวันใจยังเผลอเดินตามแรงดึงเดิมๆวิถีชีวิตในวันพรุ่งนี้ยังคงดำเนินไปท่ามกลางผัสสะและการกระทบกระทั่งตามธรรมดาแต่อยู่ที่การเป็นผู้ร่วมเดินทางที่ก้าวเดินไปด้วยสายตาที่โปร่งเบาและซื่อตรงคอยสังเกตสภาวะของใจทีละน้อยบางทีการเริ่มต้นมองเห็นว่ามารไม่ได้มีหน้าตาน่ากลัวเสมอไปบางครั้งมารมาในรูปของความอยากบางครั้งคือตัวตนบางครั้งคือความสุขสบายและบางครั้งมารคือความไม่รู้ที่ซ่อนตัวอยู่เงียบเชียบอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ตะกอนความหม่นหมองค่อยๆตกตะกอนลงเพื่อเปิดพื้นที่ให้ความเข้าใจอันสงบเย็นได้สว่างขึ้นมาเองอย่างเป็นธรรมชาติท่ามกลางความเงียบสงัดในวินาทีนี้เคยมีความรู้สึกทำนองนี้ผุดขึ้นมาในใจบ้างไหมยามที่เราตั้งใจจะปรับปรุงตัวเองเป็นคนใหม่ในวันขึ้นปีใหม่หรือยามที่เพิ่งเดินออกจากห้องเสวนาธรรมที่เต็มไปด้วยความซาบซึ้งใจในวินาทีนั้นเรามีความรู้ความเข้าใจในหลักทฤษฎีอย่างเต็มเปี่ยมพลังใจของเราลุกโชนอย่างยิ่งยวดแต่อยู่ดีๆพอชีวิตจริงก้าวเข้ามาทักทายในเช้าวันถัดไปเพียงแค่คำพูดไม่เข้าหูประโยคเดียวจากเพื่อนร่วมงานหรืออาการเจ็บป่วยทางกายที่โผล่เข้ามาอย่างกระทันหันจิตใจที่เคยโปร่งเบากลับกระโจนลงไปร่วมวงความขัดเคืองความอยากเอาชนะหรือความตื่นตระหนกตกใจในพริบตาราวกับว่าปัญญาความรู้ทั้งหมดที่บันทึกไว้ในสมองไม่เคยมีอยู่จริงความย้อนแย้งข้อนี้ชวนให้เราหันกลับมาอย่างรากสายตาลงสำรวจความจริงใจในปัจจุบันสังเกตดูความจริงข้อใหญ่ว่าการรับรู้เนื้อหาธรรมะจากคัมภีร์ดั้งเดิมไม่ได้ทำหน้าที่เป็นเกราะกำบังตราบใดที่จิตใจยังขาดสติที่จะระลึกรู้เท่าทันสภาวะในวินาทีปัจจุบันทันทีที่ระบบความคิดของเราเกิดช่องว่างอาณาจักรของมารก็จะเริ่มขยับฟันเฟืองทำงานต่อทันทีความอึดอัดคับข้องใจจึงไม่ได้หายไปเพราะเราจำชื่อสภาวธรรมได้แม่นยำแต่อยู่ที่การนำแว่นขยายภายในใจมาฝึกฝนสังเกตดูร่องรอยการไหวติงของกายและใจในวิถีชีวิตประจำวันทีละขณะเพื่อถอดรหัสและรู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของใจตนเองลองเปิดพื้นที่ให้ใจได้ลองตั้งคำถามและสังเกตสภาวะปัจจุบันร่วมกันอย่างอ่อนโยนยามที่มีความอยากได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเข้ามาบีบคั้นใจอย่างรุนแรงจนรู้สึกรนรานและกระวนกระวายใจว่าต้องได้มาเดี๋ยวนี้ถ้าไม่ได้จะทนทุกข์ทรมานเหลือเกินทันทีที่กระแสความทะยานอยากนั้นก่อตัวขึ้นแทนที่เราจะก้าวเท้าเดินตามความเคยชินเดิมๆแอบลองหยุดนิ่งสักเศษเสี้ยววินาทีแล้วระลึกขึ้นมาในใจเบาๆว่าอ๋อสภาวะแบบนี้แรงดึงที่ล่ามใจให้เป็นทาสด้วยความอยากตรงนี้มันคือลักษณะการทำงานของกิเลสมารหรือเปล่านะเพียงแค่ระลึกรู้เห็นทิศทางของมันตั้งอยู่โดยที่ใจทำหน้าที่เป็นเพียงผู้สังเกตการที่ซื่อตรงไม่เข้าไปกระโดดร่วมวงทำตามคำสั่งหรือยามที่ความรู้สึกยึดมั่นถือมั่นแผ่ซ่านเข้ามาครอบงำใจยามที่มีคนมาวิพากษ์วิจารณ์ผลงานหรือพูดจาไม่กระทบใจแล้วเกิดความรู้สึกเจ็บแลบขึ้นมาพร้อมกับเสียงตะโกนในหัวว่าเขามาทำร้ายตัวฉันทำไมฉันต้องมาเจอเรื่องแบบนี้จังหวะที่ความรู้สึกว่ามีตัวตนหนาหนักกำลังปิดทึบเหมือนก้อนอิฐลองปรับมุมมองหันกลับมาสำรวจเนื้อตัวร่างกายดูสังเกตเห็นลมหายใจที่กระชั้นสังเกตเห็นความอึดอัดที่ผุดขึ้นในเวทนาแล้วชวนใจคิดทบทวนดูว่าการประทับตาหยิบฉวยความเกิดดับรอบตัวมาสร้างเป็นห้องขังล้อมตัวเองไว้ตรงนี้แท้จริงแล้วมันคือกลไกของขันธมารหรือเปล่าแม้กระทั่งในค่ำคืนที่ความเงียบสงัดเข้าปกคลุมใจแต่สมองก็ไม่ยอมหยุดพักผ่อนกระแสความปรุงแต่งทำหน้าที่หยิบเอาถ้อยคำรุนแรงในอดีตขึ้นมาฉายซ้ำหรือคอยสร้างภาพจำลองของความล้มเหลวในอนาคตที่ยังไม่มาถึงมาหลอกหลอนใจจนนอนไม่หลับยามที่ใจกำลังถูกลากให้คิดวนคิดซ้ำคิดย้อนเรื่องเดิมครั้งแล้วครั้งเล่า
ลองหันกลับมามองตัวเจตนาในห้องมืดดูสังเกตเห็นอาการที่จิตกำลังทำหน้าที่เป็นสถาปนิกตัดต่อเรื่องราวลวงตาแล้วลองตั้งข้อสังเกตกับตัวเองเงียบๆว่าโลกอันแสนอึดอัดที่กำลังบีบหัวใจให้เต้นแรงอยู่ในเวลานี้เป็นเพียงภาพจำลองที่อภิสังขารมารกำลังวาดพิมพ์เขียวขึ้นมาหลอกเราอยู่ใช่ไหมในทำนองเดียวกันยามที่ชีวิตลงตัวประสบความสำเร็จทางโลกมีชื่อเสียงเงินทองหรือความสะดวกสบายรายล้อมจนใจเกิดความรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยแล้วเริ่มเกิดความนิ่งนอนใจมีเสียงกระซิบละมุนละไมบอกกับตัวเองว่าเท่านี้ก็พอแล้วสบายแล้วไม่อยากออกแรงเรียนรู้หรือเปลี่ยนแปลงอะไรในข้างในอีกแล้วจังหวะที่ความเพลิดเพลินใจขั้นโลภิยะกำลังทำหน้าที่เป็นหมอกควันให้หลับไหลลองหันกลับมาจ้องตามันดูสังเกตเห็นความขี้เกียจภายในสังเกตเห็นความกลัวความลำบากที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จแล้วแอบถามใจตนเองว่ากรงทองคำตกแต่งอย่างวิจิตรบรรจงตรงนี้สิ่งที่กำลังทำให้เราหยุดเติบโตภายในกำลังทำหน้าที่เดียวกับเทวปุตตมารผู้ปกครองที่ไม่ต้องการให้เราออกจากอาณาเขตหรือเปล่าและในวินาทีที่ความจริงใจของธรรมชาติเผยตัวยามที่ความกลัวต่อความร่วงโรยความเจ็บป่วยหรือความพลัดพรากดับสูญผุดขึ้นมาทักทายจนใจหายวาบเกิดอาการตระหนกกระวนกระวายใจเพราะหวาดกลัวสิ่งพึงใจตรงหน้าจะเลือนหายไปลองวางความกังวลทั้งหมดลงชั่วคราวหันกลับมามองดูลมหายใจเข้าและออกในปัจจุบันสังเกตเห็นร่างกายที่กำลังแปรปรวนไปตามกฎของไตรลักษณ์แล้วลองตั้งคำถามใคร่ครวญดูว่าเงาสีดำสนิทที่คอยติดตามเรามาตั้งแต่วันเกิดสัจจะความจริงแท้ที่ไม่มีใครต่อรองเอาชนะได้ด้วยโลกิยทรัพย์ชิ้นนี้มันคือมัจจุมานหรือเปล่าหัวใจสำคัญของการฝึกฝนตนเองในกระแสชีวิตประจำวันตามหลักสติปัฏฐานจึงไม่ใช่การพยายามวิ่งหาคำตอบสำเร็จรูปมาเฉลยทันทีไม่ใช่การรีบร้อนแก้ไขสภาวะรอบตัวและไม่ใช่การบังคับสั่งใจตนเองให้ปล่อยวางความทุกข์ทั้งหมดให้ขาดสะบั้นในพริบตาเพราะคำสั่งที่รุนแรงเหล่านั้นมักจะเป็นเพียงปฏิกิริยาฝ่ายโทสะที่ปฏิเสธความจริงแต่การก้าวข้ามอาณาจักรของมารกลับเริ่มต้นจากกระบวนการที่เรียบง่ายและอ่อนโยนที่สุดคือการอนุญาตให้ตัวเองได้ทำหน้าที่เป็นเพียงผู้ดูที่เฝ้ามองสิ่งต่างๆตามที่มันเป็นจริงๆแค่ถามไม่ต้องตอบทันทีไม่ต้องแก้ไขทันทีเพียงแค่มองเห็นมันตามกฎเกณฑ์ธรรมชาติทันทีที่ใจมีสติระลึกรู้เท่าทันสังเกตเห็นแรงดึงและเหลี่ยมมุมการทำงานของสภาวธรรมในใจตนเองจังหวะที่ใจเห็นความอยากความปรุงแต่งหรือความกลัวเป็นเพียงกระแสพลังงานชั่วคราวที่ผุดขึ้นตั้งอยู่แล้วเตรียมจะจืดจางหายไปตามหลักอนิจจังโดยที่ใจไม่ได้กระโจนเท้าลงไปหยิบเครื่องมือมาสับสวิตช์ร่วมวงจับจองเป็นเจ้าของวินาทีแห่งการรู้เท่าทันตรงนั้นเองจะทำให้ตาข่ายอันละเอียดยิบที่เคยล่ามจิตใจขยายขอบเขตครอบงำสัตว์โลกเริ่มสูญเสียความหนาแน่นและสิ้นอำนาจลงทีละน้อยอย่างเป็นธรรมดาชีวิตในวันพรุ่งนี้ยังคงดำเนินไปท่ามกลางการกระทบกระทั่งผัสสะและบททดสอบตามปกติธรรมดาของโลกร่างกายยังคงมีความแปรปรวนความคิดปรุงแต่งยังคงก่อตัวและความไม่แน่นอนยังคงคลืบคลานเข้ามาทักทายอยู่เสมอแต่อยู่ที่การเป็นผู้ร่วมเดินทางที่ก้าวเดินไปด้วยสายตาที่โปร่งเบาและซื่อตรงคอยเฝ้าสังเกตและอย่างรากลึกลงในสภาวะปัจจุบันทีละขณะบางทีการเริ่มต้นมองเห็นกลไกคุกในใจอย่างแจ่มแจ้งโดยไม่มีม่านหมอกของความไม่รู้มาบดบังอาจเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่ทำให้คุกนั้นค่อยๆหมดสถานะของการเป็นคุกและเปิดพื้นที่ให้ความโปร่งเบาอันสงบเย็นได้สว่างขึ้นมาเองในความเงียบสงัดเบื้องลึกเคยรู้สึกบ้างไหมว่าการเดินทางไกลที่ดูเหมือนจะไม่มีวันสิ้นสุดบางทีจุดหมายปลายทางที่แท้จริงอาจไม่ได้ตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างไกลที่ต้องออกแรงวิ่งวุ่นตามหาทว่ากลับซ่อนอยู่ตรงจุดเริ่มต้นสถิตอยู่ในความเงียบสงบที่เราหลงลืมและมองข้ามมาตลอดชีวิตเราใช้เวลาเนิ่นนานไปกับการเดินทางสำรวจเหลี่ยมมุมอันซับซ้อนของใจตบตีกับพายุอารมณ์และพยายามเรียนรู้เล่ห์เหลี่ยมของความทุกข์เรากำลังเดินทางอยู่ในเขาวงกฏขนาดมหึมายิ่งเราอยากหนีรอดไปให้พ้นเรายิ่งออกแรงดิ้นรน
จนบางครั้งความพยายามที่จะหลุดพ้นนั่นเองที่กลายสภาพเป็นตาข่ายชิ้นใหม่ที่ดักกรองจิตใจเอาไว้อย่างหนาแน่นแต่เมื่อเราอนุญาตให้ตัวเองได้หยุดวิ่งหันกลับมามองสภาวะปัจจุบันอย่างโปร่งเบาและซื่อตรงท้องฟ้าภายในที่เคยถูกปกคลุมด้วยหมอกควันของความไม่รู้จะค่อยๆ คลายตัวออกอย่างเป็นธรรมดาเราอาจจะเริ่มพบสัจจะความจริงขั้นสุดท้ายอันน่าพิศวงว่าบนเส้นทางอันยาวไกลของวัฏสงสารที่เต็มไปด้วยอุปสรรครายล้อมศัตรูตัวร้ายที่เคยคิดว่าคอยทุบตีบงการชีวิตเราอยู่ภายนอกไม่เคยมีตัวตนอยู่ตรงนั้นตั้งแต่แรกนิติกรรมจำลองของความทุกข์ทั้งหมดคุกมืดที่ปิดทึบและโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นล้วนสร้างขึ้นมาจากเศษเสี้ยวของความไม่รู้เท่าทันภายในใจของเราเองทั้งสิ้นเมื่อสติระลึกรู้เท่าทันสภาวะปัจจุบันจนแจ่มแจ้งความเข้าใจธรรมชาติจะเข้ามาทำหน้าที่แทนความอยากและความชังเราจะเริ่มมองเห็นว่าสิ่งทั้งหลายที่ผุดขึ้นมาทักทายในเนื้อตัวร่างกายและจิตใจล้วนดำเนินไปตามกฎเกณฑ์ของเหตุและปัจจัยความทะยานอยากความยึดมั่นถือมั่นความคิดปรุงแต่งวนเวียนความติดใจในความสบายหรือแม้กระทั่งความกลัวต่อความแตกดับสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นภัยร้ายที่ต้องตั้งท่ารบพุ่งเพื่อทำลายล้างและไม่ได้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลี้ลับที่ต้องสยบยอมพวกมันเป็นเพียงปรากฏการณ์ธรรมชาติธรรมดาที่ผ่านมาเพื่อผ่านไปมีความเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปตามหลักไตรลักษณ์ทันทีที่มีการเห็นอย่างแจ่มแจ้งโดยไม่กระโดดเข้าไปร่วมวงจับจองประทับตราว่าเป็นของเราอาณาจักรที่ดูเหมือนจะยิ่งใหญ่ล้นฟ้าก็เริ่มสิ้นอำนาจลงอย่างเงียบเชียบในวินาทีนั้นเองแรงดึงฝั่งหนึ่งที่เรามักจะเผลอปล่อยให้ทำงานอยู่เนืองๆคือความปรารถนาที่จะได้รับบทสรุปสำเร็จรูปอยากได้คำตอบตายตัวที่ช่วยการันตีความปลอดภัยของชีวิตเพื่อจะได้นำไปบันทึกไว้ในความจำและอุ่นใจว่าเราเป็นผู้รู้ธรรมแต่อีกฝั่งหนึ่งปัญญาภายในกลับกำลังชี้ชวนให้เราเห็นว่าอิสรภาพที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการยึดถือข้อความหรือทฤษฎีใดๆแต่อยู่ที่ความกล้าหาญที่จะปล่อยมือจากความคาดหวังละวางความพยายามที่จะควบคุมสิ่งต่างๆแล้วยอมรับความจริงตรงหน้าอย่างอ่อนโยนที่สุดจังหวะที่ใจสามารถวางอาวุธและสลัดความถือมั่นลงได้เองโดยไม่มีคำสั่งบังคับจังหวะนั้นเองที่ประตูบานสุดท้ายจะเผยตัวออกการเดินทางร่วมกันในพื้นที่นี้จึงไม่ใช่การพากันมาสะสมถ้อยคำงดงามหรือตำราเล่มหนาแต่คือการอนุญาตให้ตัวเองได้กลับมาเป็นผู้ร่วมเดินทางที่ซื่อตรงต่อความรู้สึกของตนเองในชีวิตประจำวันเรียนรู้ที่จะนั่งลงเงียบๆเฝ้าสังเกตความไหวติงของใจละทิ้งถ้อยคำตัดสินผู้อื่นและมองเห็นความเป็นมนุษย์ร่วมกันท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงอันไม่สิ้นสุดของโลกภายนอกไม่มีความจำเป็นต้องรีบร้อนที่จะเป็นผู้บริสุทธิ์ผุดผ่องหรือสมบูรณ์แบบในทันทีวันพรุ่งนี้ชีวิตยังคงต้องก้าวเดินต่อไปตามหน้าที่มีผัสสะมีการกระทบกระทั่งและมีบททดสอบใหม่ๆเดินเข้ามาทักทายอยู่เสมอแต่อยู่ที่ก้าวเดินไปด้วยสายตาที่ต่างออกไปสายตาที่เต็มไปด้วยความเท่าทันและโปร่งเบาราวกับมองดูละครเวทีที่มองเห็นกลไกหลังฉากทั้งหมดแล้วขอบคุณสำหรับการร่วมเดินทางคอยเฝ้าดูและสำรวจความจริงใจไปด้วยกันมาโดยตลอดบนเส้นทางสายนี้ที่ไม่มีใครยืนอยู่เหนือใครบางทีในวินาทีปัจจุบันที่ความเงียบสงัดเข้าปกคลุมเบื้องลึกตะกอนความหม่นหมองทั้งปวงอาจกำลังค่อยๆตกตะกอนลงและในความสงบเย็นอันไร้สิ่งปรุงแต่งเติมบางสิ่งกำลังค่อยๆมืดมาสว่างไปอย่างเป็นธรรมชาติภายในใจของตนเอง